ศรัทธาเฮาตันทั้งหลายที่เดินทางมาถึงก่อนใครอยากกินข้าวไปทางบนบ่เด้อที่แม่ทั้งป่าแพ่งขึ้นจันบนนี่ติดเต้นนะพื้นก็ดอกจุป่าจะมีซุ้มอาหารอยู่หั่นซุ้มอาหารจะอยู่หั่นถ้าใครแอวทั้งนี้ก็ขึ้นขั้นใดถ้าขึ้นทางหน้าบุญบอกขึ้นขั้นใดมันเป็นที่เรียบที่เปียงขึ้นมาพอดแอวพอดทั้งในศาลาใหม่นี่เนาะปอยหลวงศาลาหลังนี้สร้างใหม่แล้วก็วิหารหลังนี้บูรณะใหม่แต่ก่อนมันมีหลังคามุกหน้ามุกหลังมีกาตะอันแล้วฝนตกมันมืดขึ้นขั้นใดลงขั้นใดหม้อต้มยาอยู่หลังนี่เลยแม่หม้อต้มยาตู้ลุงบุญเล็กอาสะโพบ้านปอกฝั่งนอกแก้เจ็บหลังเจ็บเอวแก้เจ็บหัวเข่าแก้มาได้อย่างเดียวซับจาง เจอเนอร์ไปกินน้ำยาต้มก่อนกาแฟก็มีตั้งหลังอาตมานี่อันนี้ที่เขาอยู่นี่เป็นจันลุ่มวัดนี้แต่ก่อนมีกระตะเอะมีแต่จันลุ่มเดียวแล้วก็ซื้อต่อทั้งหลังนี่แถมประเดี๋ยวนี้ไปต่อเนี่ยไม่ได้ละทั้งเพศกับน้ำแม่ทั้งนี้กับถนนตึกละนี่ไปไหนไม่ได้สักทีละครูบาอาจารย์ที่พักผ่อนอยู่ก่อนนิมนต์ตามอัธยาศัยก่อนนะครับเมื่อได้เวลาบ่าย4 โมงก็จะประกอบพิธีในทางพระพุทธศาสนาสืบไปนะครับห้องน้ำห้องส้วมอยู่ตั้งเหนือวิหารพุ่นหลังหนึ่งเด้อ18 ห้องแล้วก็อยู่ตั้งหลังกุฏิหลังสูงพุ่นแหม14 ห้องเจิญตามสบายเนอห้องน้ำห้องส้วมนิมนต์อาจารย์พระครูประพัฒน์ชัยคุณตั้งบนนะครับ
เอ่อศรัทธาทั้งหลายเจอเนอร์จะขึ้นไปแอวบนวิหารก็ได้เปิดเข้าไปเลยเป็นวิหารหลังแรกของอำเภอที่แปลงสองจันเอาไว้ครัวทั้งลุ่มไม่ได้เอาใจการอย่างอื่นเอาไว้ครัวอย่างเดียวชั้นบนก็เป็นวิหารธรรมดาแต่ประเดี๋ยวนี้ทุกเจ้าหลวงก็เท่าละศรัทธาก็เท่าละขึ้นบ่ใครไหวละเอาตั้งลุ่มเป็นส่วนใหญ่เจอเนอร์มาแอวมาแหวงพ่อวิหารพ่อศาลาตามอัธยาศัยตั้นทั้งหลายเนาะส่วนครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาถึงแล้วก็ขอนิมนต์พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาศสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโขภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปัญญาญิโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังนิมนต์ครูบาอาจารย์พักผ่อนตามมัธยาศัยก่อนนะครับน้ำยาต้มมีตั้งหลังเนอะกาแฟก็มีตั้งหลังส่วนพลครับอาหารอยู่ตั้งหลังเนอะที่เขาอยู่นี่เป็นจั้นลุ่มขึ้นไปจั้นบนอาหารอยู่จั้นบนก่อนเด้อสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาศสันตุมาเถภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโขภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏฏิอายุวันโนสุขังปะลังพี่น้อยแสวงไทยใจอุ่นมหานิกรรมเนอสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาศสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปัจจายิโนจตาโลธรรมาวัฏฏันติอายุวันโนสุขังปะลังก่อนเนาะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาศสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปัจจายิโนจตาโลธรรมาวัฏฏันติอายุวโนสุขังปะลัง
ถ่ายรูปได้ครับนิมนต์ครูบาอาจารย์ตามอัธยาศัยก่อนนะครับตอนนี้15:54 นาทีแต่เดี๋ยวถ้าถึง16 นาฬิกาก็จะเริ่มประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาแล้วนะครับนิมนต์ท่านพระครูปลัดสุนทรธรรมวัฒน์ท่านพระไวดิกามงคลสติสัมปันโนช่วยพระเดียงส่งด้วยนะครับเอาเต็มตั้งบนตั้งหน้าพี่ก่อนนะครับเพราะว่านิมนต์วันนี้104 105 ตนจะเหลือประมาณสัก100เพราะว่ามาแต่เจ้าก็มีละนิมนต์นะครับนั่งประจำอาสนะเดี๋ยวแผนกน้ำเย็นปามช่วยพ่อน้ำถวายพระเจ้าพระสงฆ์ด้วยเนาะวรชาติช่วยพ่อตัวเนอยกขึ้นบนนะไปปั่นปอนอยู่บุ่นเนาะยกขึ้นมาได้ไปจุบ มันแบบยากไปเถอะกันเนอประมาณเกณฑ์ละน้ำหยาดอยู่พุ่นเอาอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปัฏฐิตังทุมหังคิปะเมวะสมิญจันตุสัพเพปุเรนตุอุปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาเอวังโหตุสติบัดนี้หมายมีศรัทธาเจ้าปอดต่างพ้องก็โดยนายสมานนางสีพินดวงอยู่ศาลและครอบครัวยังคำจุผู้จุคนพากันสนุกตกแต่งห้างตาบุกออกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนคีรณะปัจจัยใจยะวัตถุทานพร้อมกับผ้าจีวระไตหนึ่งมัทะปันนาถวายเป็นทานเรื่องในงานทำบุญฉลองสมณศักดิ์และทานเสนาสนะวัดแหวไข่บัดนี้พระเจ้าเจ้าตั้งสามประการได้มีธรรมเมตตาวายหน้าปฏิกะหะรับอันกำผาดเจ้ามูลศรัทธาทั้งหลายมีโดยประการชันใดดังอันก็ดีสมินจันตุจุงให้ปานอุดมสมสละบุธิอยู่เยี่ยงจุประการนั้นจุงจะมีเที่ยงแต่ดีลีสุขีตีคายุโกอายุวันโนสุขังปะลางมายืนถ่ายรูปด้วยกันก่อนยืนถ่ายรูป
ปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตนาสีริสนิจังพุทธาปัจจายิโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังกรรมการวัดเฮาจ่วยย่งขวตานเจ้าป่อสร้างขึ้นบนธาตุเลยเนอะนิมนต์ครูบาอาจารย์จุดตนจุองนะครับได้เวลาละบ่าย4ละจะประกอบพิธีทักษิณานุปทานนั่นนะครับศรัทธาท่านทั้งหลายก็เจิญเนอะเข้ามานั่งในศาลาเนาะได้เวลาที่จะทำพิธีทักษิณานุปทานละพี่น้องประปานแบบไปตั้งไรเตี้ยก็เจิญเนอะคือนั่งบนศาลาเลยคือนั่งบนศาลาเลยเนอะได้เวลาจะประกอบพิธีในทางพระพุทธศาสนาละนิมนต์ครูบาอาจารย์จุดตนจุองนะครับที่นั่งทั้งลุ่มทั้งล่างนิมนต์ขึ้นทางบนนะครับจะได้ประกอบพิธีในทางพระพุทธศาสนาละนิมนต์ครูบาอาจารย์ไหลขึ้นข้างบนนะครับเชิญท่านนายกเชิญพี่น้องศรัทธาที่มาร่วมการร่วมงานกันในวันนี้ตัวเด้อจุดบุญศาลาเนาะก็ศรัทธาบ้านนี้เมาไปแห่โคตานกับบ้านนี่
เนนที่มาช่วยการช่วยงานมีมนต์เอาน้ำเย็นมาถวายครูบาอาจารย์ด้วยนะครับท่านรองนายกขึ้นบนเลยบนเกิดนายกขนาดเป็นผู้ขอเจ้าหน้าที่ช่วยกระเดียงตัวกลางก่อนเนาะตัวกลางดีจะได้ประกอบพิธีกับในทางพระพุทธศาสนาศรัทธาที่อยู่ทั้งลุ่มทั้งล่างขอเจิญขึ้นทั้งบนเนอะศรัทธาปะปานศรัทธาม่วงโตนขึ้นทั้งบนเลยเนาะเอาสมยิงเอาอุ้ยขึ้นทั้งบนเลยป้าพินประมาณเขาขึ้นทั้งบนเนอะถ้าจะขึ้นง่ายก็ไปตั้งหน้าศาลาพุ่นมันแบบมีขั้นใดจะเมื่อล่ะเป็นยังเบื้องต้นจะได้จุดเทียนจุดธูปบูชาพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการหลังจากนั้นจะได้จุดเทียนธูปเครื่องทองน้อยที่รูปเหมือนของอดีตท่านเจ้าวาดและจะได้ไหว้พระสมาทานเบญจศีลซึ่งในวันนี้จะได้แทบใต้ไหว้สาหลวงพ่อพระครูประภัสชัยคุณเจ้าคณะตำบลสันปุเลยเขต2ได้ฮื้อศีลฮื้อปอนเพราะว่าที่ปรึกษาหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลสุขภาพพอเอื้ออำนวยก็นิมนต์นั่งอธิษฐานจิตเมื่อไหว้พระหับศีลแล้วก็จะนิมนต์พระเจ้าประสงค์ทั้งปวงสวดมาติกาจบแล้วจะได้ตอดผ้าจำนวน10ไตรเบื้องหน้าหูปถ่ายของอดีตท่านเจ้าวาดและหลังจากนั้นพิจารณาผ้าแล้วก็จะได้เข้าประเคนวัตถุทายธรรมฮือปอนอิมังยังกินจิเป็นลำดับสืบไปขอเชิญศรัทธาท่านทั้งหลายขึ้นทางบนเนาะได้เวลาจะประกอบพิธีในทางพระศาสนาละเจิญปรุงไพรัตถาตุอินจันทร์ได้จุดเทียนธูปเครื่องทองน้อยปูจาหูปเหมือนของอดีตท่านเจ้าวาดโอกาสเดียวกันนี้ขอเชิญท่านนายกประเคนพานขอสมาทานเบญจศีลเบื้องหน้าหลวงพ่อพระครูประภัสชัยคุณ
เจิญกล่าวกรรมปูจาดอกไม้ไหวพระว่าด้วยกันไปเลยเนอะยะมหังสัมมาสัมพุทธังสัมพุทธังภะคะวันตังสรณังคาโตภะคะวันตังสรณังคาโตอิมินาสกาเลนะอินินาสกาเลนะตังภะคะวันตังอภิปูชยามาตังภะคะวันตังอภิปูชยามายะมหังสวากขาตังยะมหังสวากขาตังภะคะวะตาธัมมังภะคะวะตาธัมมังสรณังคาโตสรณังคาโตอิมินาสกาเลนะอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามาตังธัมมังอภิปูชยามายะมหังสุปฏิปันนังยะมหังสุปฏิปันนังสังฆังสรณังคาโตสังฆังสรณังคาโตอิมินาสกาเลนะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามาตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิครับอารัธนาศีลพร้อมกันนะครับมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาโหติยัมปิมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิทินนาตานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุรามิระยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปตาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุลมสวัสดีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิกุศลธัมมาปัญญากตาธัมมาสุขายเวทนายาสัมปยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายาสัมปยุตธัมมาทุกขมาสุขายเวทนายาสัมปยุตตาธัมมาวิปัสสนาธัมมาวิปัสสนาธัมมาธัมมาเนวะวิปัสสนาวิปัสสนาธัมมาธัมมาอุปนิโนปทานิยาธัมมานุปดิโนปทานิยาธัมมานุปดินานุปทานิยาธัมมาสังเกเลตาสังเกเลสิกขาธัมมาสังเกเลตาสังเกเลสิกขาธัมมาสังเกเลตาสังเกเลสิกขาธัมมาสวิตกาสวิจาลาธัมมาอวิตกาวิจาลามตาธัมมาอวิตกาวิจาลาธัมมาปิติสังฆาตาธัมมาสุขสังฆาตาธัมมาอุเบกขาสังฆาตาธัมมาตัสสะเนนะปะหะตะปะธัมมาวานายา
ปะหะตปะธัมมานิวัตสเนนะนะภาวานายาปะหะตปะธัมมาทัสสะเนนะปะหะตปะเหตุกะธัมมาภาวานายาปะเหตุกะธัมมานิวัตสเนนะนะภาวานายาปะหะตปะเหตุกะธัมมาอัจจยคามิโนธัมมาอัปปัจจยคามิโนธัมมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาสิกขาธัมมาสิกขาธัมมาเนวาสิกขานาสิกขาธัมมาปาริตาธัมมาธัมมาอัปปัมมานาธัมมาปาริตาลัมมนาธัมมาหักขตาลัมมนาธัมมาอัปปัมมานาลัมมนาธัมมาอินาธัมมามัชฌิมาธัมมานิตาธัมมาสัญชาตานิยตาธัมมาสัมมาตานิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามัคคาลัมมนาธัมมามัคคาเหตุกะธัมมามัคคาทิปติโนธัมมาปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารัมมนาธัมมาอนาคตาลัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมาอัจฉตาธัมมาหิตาอัจฉตะพระหิตาธัมมาอัจฉตารัมมนาธัมมาพระหิตารัมมนาธัมมาอัจฉตะพระหิตารัมมนาธัมมาสันนิทัสสนาสัมปติกาธัมมาสัมปติกาธัมมาอนิทัสสนาปฏิกาธัมมาปัจจโยอารัมมณปัจจโยอติปฏิปัจจโยอนันตละปัจจโยสัมมานันตละปัจจโยสหัจจตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปัจจตาปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยโยปะกะปัจจโยอาหาระปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคะปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยนัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคัตตปัจจโยอวิคัตตปัจจโยนายกเชิญจันบุญยืนก็ลุงบุญธรรมลุกง่ายก่อนตอดระวังมันมีคักหันน้อยมันย่ำก็นานอาจารย์วัดประไพด้วยเนาะนุ่นมาแตนอุ้ยประมาณเดี๋ยวเนอะแถมสองท่านเขาหันแต่บ่ฮู้จักต้องพูดต้องฝ่ายว่าขอเจิ้นสองท่านไม่ยิงก็ได้ปลดใจก็ได้เจอเนอร์ปออินทรจรูนจิตนานอยู่นี่ก็จรูนจิตนานเจอเนอร์นิมนต์พระสงฆ์แถวหน้าจำนวน10 รูปนะครับได้เมตตาพิจารณาผ้านะครับท่านจต.ตลาดใหญ่ช่วยดูนะครับ10 ตนทั้งหน้าตุลุงลูกยากมาเป็นอย่างเอาตนลูกง่ายมา
3 แถม 5ตูนครับระวังปนานอาจารย์ไปเกณฑ์พระเจ้าเจิญท่านนายกเจิญลุงไพท่านรองนายกปน้อยปจารย์ลุงน้อยธรรมประมวลป้าเจิญเนอปทอนเกณฑ์เลยว่างในเกณฑ์ท่านเลยเนอนู่นอุ้ยลุกไปไหวก่อนเกณฑ์แถวหน้านี่อุ้ยเกณฑ์ครัวเจอเนอแม่ช่วยกันเกณฑ์กรรมปึงหมูจักสักคนเนี่ยสถาบันอื่นหมดเนาะเจอเนอช่วยกันเกณฑ์กรรมช่วยกันเกณฑ์ครัวช่วยกันเอาตุเจ้า100 ป่ายก่อนปนานอาจารย์มงต้นสุดเจอเนอช่วยกันเกณฑ์ช่วยกันไปเกณฑ์เนาะช่วยกันเกณฑ์สถาบันนี้มีบ่หลายเมาไปแห่ประทานหมดถ้าใดมีซองขาวเกณฑ์เนอะถ้าใดมีซองขาวเกณฑ์เลยที่บ่ได้ใส่ซองเดี๋ยวรอสักกรรมนี่พร้อมละเอาที่มีซองก่อนมันมีซองก็มีนี่นี่พอจ่ายเข้าตั้งหลังไอ้ตัวเข้าตั้งหลังวัดบ่อหินวัดบรรธรรมอยู่ตั้งหลังเจิญตั้งหน้าเนาะที่บ่ได้ใส่ซองแต่รอเจ้าหน้าที่กำเดียวนะครับตุเจ้านักตุเจ้าหลายกำลังใส่ซองบ่ครบเตื้อ
เรียบร้อยหมดแล้วเนาะนิมนต์คือปอนนะครับยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวาเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรโสยะถามณิโชติรโสยะถาติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิธิขายุโกภวสัพพิยติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิธิขายุโกภวสัพพิยติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิธิขายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภารายันจะควรทากินาทินาสังฆามิสุปฏิติตาเทกรัตตังอิตาสันทานดัสโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิตาสิโตเปตานะปุชาจักตาอุราราภลันจะภิกขุนมโนปทินังตุมหิปุญยังปสุตังอนาปกันติอายุวัตทะโกธนวัตทะโกสิริวัตทะโกยสวัตทะโกพลวัตทะโกวันนวัตทะโกทะโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาจยสิทธิกานังลาปังโสทิภาคยังสุขังภรังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจะยสวาสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสธาโสทิภวันตุเตตังตานะกัมมังนิปานะปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลกัมมังนิป
ปันนาปัจจยโยโหตุโนนิจังอิทังภาวนากัมมังนิพพานะปัจจยโยโหตุโนนิจังยังกินจิกุสลังกัตตพังกัมมังสัพพิหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุปนโตเยเตวาอัสสมิงทานเนอาทิตันตาทิกาโยกาสัทธาโหนตุสัพพสัตตานังสุขีอัตตานังปาลิหะลันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขปมุญจันตุสัพเพญาตกาสุขิตาโหนตุทุกขปมุญจันตุสัพเพอัญญาตกาสุขิตาโหนตุทุกขปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเตตาสุขิตาโหนตุทุกขปมุญจันตุสัพเพยัคขาตาสุขิตาโหนตุทุกขปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขปมุญจันตุสัพเพนิโยปัจจยาสุขิตาโหนตุทุกขปมุญจันตุสัพพสัมปตินังสามิจันตุโววันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามันธัมเมปันเตวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามันธัมเมปันเตวันตามิสังฆังสัพพังโตสังฆามันธัมเมปันเตวันตามิกโรปัจจาจาริโยสัพพังเมโตสังฆามันธัมเมปันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังฆามันธัมเมปันเตวันตามิอาลาเมปัตตติมัญญังสัพพังสัพโตสังฆามันธัมเมปันเตวันตามิตินยังสัพพังสัพพัทธานิสุทานโตมหาโพธิงพุทธโลปังสกาลังสตานาคะโลเกเทวะโลเกพรหมะโลเกจัมบุนติเปลังกาติเปสาลีลาตาตุโยเกสาธาตุโยอะละหันตาธาตุโยจิติยังกันดะโกจิงจตุลาสิติสังหัสเสธัมมังคันเทสัพเพสังปาทะเจอะหังวันตามิสัพพะโสวันตามิพันเตสัพพังอัปปะลาดังกัมมันตเมปันเตมัญญาคะตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัพพังสามินาปุญญังหังทาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิขายุโกอายุวันโนสุขังพลาสาธุขอบคุณครูบาอาจารย์จุดโดนจุองค์นะครับที่ได้มีสมณะเมตตามาหับทักษิณานุปทานในวันนี้อ้าวคันโยมตู้เจ้าไผ่ตู้เจ้ามันคันโยมช่วยพ่อเถอะเนาะไตรตานเป็นติดตั้งพัดขาตั้งพัดนักปอกวนบางอันเป็นไม้ม่วงไม้บัดตืนบางอันก็เป็นไม้ชำฉาจะนักเบาบัดเจ้าเดียวกันขยมแต่ละวัดที่ตุปีแก้วไปพอตั้งหลังเพิ่นกำเพราะว่าบางวัดก็เอาไปแล้วพอไตรตานจะเหลือตั้งหลังช่วยพ่อเถอะกรรมก็ได้จะได้จัดสถานที่แต่ใหม่วันพุธได้นิมนต์พระเจ้าประสงค์แถม79รูปมาสืบชะตาวันพุธขอบคุณครูบาอาจารย์จุดโตนจุองค์นะครับ
คนขับรถกับศรัทธาไปกินข้าวก่อนเนาะไปกินข้าวกินน้ำตังปื้นก็ดอกจุ่มป่าหน้าโฮงหลวงไปเด้อเปิ่นตังไปพูน
อ
การที่พระพุทธศาสนาแผ่ขยายมาถึงสุวรรณภูมิหรือก้าวไปในโลกกว้างได้เพราะพระเจ้าอโศกมหาราชทรงให้ความสำคัญต่องานเผยแผ่โดยการผลิตพระธรรมทูตที่มีคุณภาพมีอุดมการณ์มิใช่ผลิตนักปกครองพระโสนพระอุตระก็มาเผยแผ่มิใช่มาปกครองแผ่นดินสุวรรณภูมิพระมหาเถระท่านหนึ่งกล่าวเอาไว้เป็นคติว่าให้ไปเผยแผ่ไม่ใช่ให้ไปตีแผ่กันข้อนี้ก็ควรจะเก็บไปคิดว่ามีความหมายอย่างไร
ทดสอบ2 3 4นอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้า3 ประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์น้อมไว้สักการะต่อครูบาอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์สมภารเจ้าอาวาสวัดแม่ห่องไคร้ตลอดถึงครูบาอาจารย์เจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์ที่มาช่วยการช่วยงานในวันนี้ทุกรูปทุกองค์ด้วยความเคารพเจริญสุขเจริญธรรมศรัทธาสาธุชนคนดีเท่าแก่อีป่ออีแม่ตั้งหลายที่มาช่วยการช่วยงานในค่ำนี้แรงนี้ทุกท่านทุกคนที่อยู่ยังวัดยังวาก็ดีที่อยู่ยังบ้านยังจองกำลังจะไปแห่ขวตานก็ดีตลอดถึงศรัทธาสาธุชนเท่าแก่อีป่ออีแม่ที่ฟังรายการวิทยุอยู่ต่างบ้านต่างจองโดยฟังจากสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินซึ่งก็ออกอากาศจากวัดฝายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยเมตตาบารมีของครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจสมภารเจ้าอาวาสวัดฝายหินผู้อำนวยการสถานีวิทยุวัดฝายหินพ่วงตำแหน่งพานโลงกับช่างเทคนิคไปโดยพร้อมนำทุกอย่างอยู่ในคนเดียวเป็นผู้ที่มีจิตใจงดงามมีความเสียสละอยู่เบื้องหลังการทำงานของครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวมาโดยตลอดครูบาอาจารย์พระสงฆ์เผยแผ่พระพุทธศาสนาในนามคลื่นสีขาวบอกว่าวัดวาอารามใดที่ไหนมีกินมีทานมีการมีงานจะเล็กจะน้อยบ่สำคัญขอให้เป็นงานที่จำเป็นจะต้องมีการประชาสัมพันธ์บอกกล่าวข่าวบุญท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจก็จะมีเมตตาไปถ่ายทอดตึงภาพตึงเสียงคือตลอดวันนี้ก็เช่นเดียวกันเรื่องสถานท่านอาจารย์ได้ส่งทีมงานถ่ายทอดสดตึงภาพและเสียงมาประจำการที่วัดแม่ห่องไคร้ตั้งแต่ตอนเที่ยงตอนบ่ายมาแล้วจนถึงเสร็จพิธีในช่วงของตอนเย็นตะกี้นี่เนาะพิธีทักษิณานุปทานกิจหากยังครูบาอาจารย์ตลอดถึงญาติกาวงวานปน้อยปนานที่เปิ่นเกี่ยวข้องในการพัฒนาวัดวาอารามวัดแม่ห่องไคร้ของเฮานี่ตลอดถึงครูบาอาจารย์อุปชาอาจารย์ของตุลุงท่านพระครูชลทานพิทักษ์ซึ่งได้มรณภาพไปหลายรูปหลายองค์ก็ได้ถือโอกาสจะทำบุญใหญ่ปอยหลวงนึกถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์ที่เปิ่นล่วงลับมรณาไปสู่ปรโลกไปนานแล้วนั้นญาติกาวงวานปิตามารดาเพื่อเปิ่นได้รับรู้รับเอาบุญเอากุศลได้มาฮู้ยังกองบุญกองกุศลร่วมกับท่านอาจารย์พระครูวันนี้ก็ได้ทำทักษิณานุปทานนักกิจจบไปสถาก็ได้ระหว่างที่เดินทางเนาะก็ได้ฟังต่างวิทยุซึ่งต่าง 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินโดยเมตตาของครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจก็ได้เกาะสัญญาณเชื่อมสัญญาณไปออกอากาศให้ศรัทธาพี่น้องในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ของเฮาเนาะเกือบจะทุกอำเภอสถานได้ติดตามรับฟังข่าวสารงานบุญพิธีกรรมพิธีการที่วัดแม่ห้องไคแห่งนี้อาตมาภาพเองอาจจะเดินทางมาถึงจ้าไปสักหน่อยเนื่องจากว่าวันนี้ได้ไปร่วมทานไปร่วมถวายปัจจัยคือกับวัดตนโชคซึ่งเปิ้นจะมีการทำพิธีตัดลูกนิมิตในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตโดยเปิ้นลูกหนึ่งกับคุณโยมคุณครูชัดวลีสุริวัฒน์ชัดวลีจากนครพนมวันพวกมันติดจ่อยเปิ้นบ่ได้วันนี้ก็เลยไปตานถวายปัจจัยที่วัดตนโชคในนามเจ้าภาพลูกนิมิตเนาะศรัทธาก็ได้ไปเดินทางไปตั้งแต่ตี 5แล้วมีภาระธุระอยู่หลายจุดหลายที่หลายแห่งได้พบปะกับศรัทธาญาติโยมก็ได้ปะหลายท่านหลายคนเพิ่นก็ฝากซองปัจจัยมาทำบุญถวายท่านพระครูชลทานพิทักษ์ในพิธีกรรมพิธีการในการฉลองนะเรียกว่าสัญญบัตรพัดยศนะซึ่งท่านฉลองสมณศักดิ์สัญญบัตรพัดยศซึ่งท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์ได้รับพระราชทานสัญญบัตรพัดยศใหม่นะในเทียบเรียกว่าเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นเอกก็ถือว่าเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ถึงภายในและภายนอกเปิ้นก็ได้มาแสดงออกถึงความมุทิตาเนาะในคราวครั้งนี้ก็จะจัดกิจกรรมกันศรัทธาญาติโยมที่ฟังรายการได้ทราบข่าวสารงานบุญนี้ก็เลยได้มาฝากซองฝากปัจจัยมาสนับสนุนบางพ่องก็ฝากผลหมากหลากไม้อาหารมาร่วมเป็นโรงทานตยโยมแม่มีชัยพินโยภาสจากตังปังปอยเมืองฝางเนาะได้ฝากพักนอกเนาะใบบัวบกบรรเทาแล้วก็ได้ฝากพุทธาหรือว่าบ่ลำไยมาถวายเพื่อจะเป็นโครงการกับงานครั้งนี้โดยก่อนในนามของครูบาอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลในงานฉลองงานทำบุญฉลองสมณศักดิ์สัญญบัตรพัดยศของท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์ในคราวครั้งนี้บัดเก่าแต่นั้นก็ยังจะมีการทำบุญถวายเสนาสนะที่ได้ซ่อมแซมที่ได้สร้างใหม่สำเร็จลุล่วงไปแล้วก็ยังบัดได้ตานกับเตื้อก็จะได้ตานเนี่ยในวันพรุ่งนี้ไปพร้อมกันโดยสถานพิธีในวันพรุ่งนี้ก็ประกาศแจ้งคือทราบหลายคนก็ถามอาตมาว่าพิธีเปิดเริ่มเมื่อใดท่านอาจารย์ไปตันก็บัดตันอย่างใดเนาะก็แจ้งคือทราบว่างานบุญฉลองสมณศักดิ์สัญญบัตรพัดยศและถวายทานเสนาสนะต่างๆวัดแม่ห้องไคร้หมู่ที่ 8 ตำบลบ้านโป่งแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม 2568 เดือน 4 เหนือแรม 6 ค่ำเดือน 4 เหนือในวันพรุ่งนี้สถาเริ่มตั้งแต่ 9:50 นาทีพระสงฆ์ศรัทธาประชาชนมาพร้อมกันที่บริเวณมณฑลพิธีจากนั้น 10 นาฬิกาโฆษกพิธีกรศาสนพิธีกรก็จะได้เชิญประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นก็ได้เชิญคุณจักรินทร์สินทรภูมินายอำเภอดอยสะเก็ดจุดเทียนบาทน้ำมนต์จากนั้นก็ศรัทธาก็มีการอาราธนา
ศีลอาราธนาฮับศีลเนาะต่างๆพิธีพระครูจากนั้นก็ท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์นำกล่าวกรรมปูจาพระรัตนตรัยไหว้พระมัคคณายกและผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมกันสมาทานเบญจศีลประธานสงฆ์ก็จะได้หือศีลจากนั้นก็จะเป็นการสู่มรรคทานโอกาสเว้นทานแล้วก็มัคคณายกจะได้อาราธนาพระปริตรสงฆ์ทั้งหมดก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาสมโภชสิ่งก่อสร้างต่างๆนายอำเภอดอยสะเก็ดก็จะได้กล่าวมุทิตาในนามศรัทธาประชาชนอำเภอดอยสะเก็ดและนำศรัทธาประชาชนกล่าวคำถวายเสนาสนะวัตถุไตรยทานทั้งหลายแล้วเสร็จจากนั้นท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์ก็จะประเคนพระพุทธพระธรรมพระธาตุไม้สาลีเขาแล้วเขานั่งประจำติ่งสำหรับงานในพิธีต่างๆก็จะมีงานสมโภชเฉลิมฉลองมีการแสดงซอสถานซอห้ามงานในช่วงของตอนเช้าตอนบ่ายก็จะเป็นซอเรื่องซอนิยายส่วนภาคค่ำกลางคืนก็จะเป็นงานบันเทิงต่างๆเป็นดนตรีก็เป็นลำวงกันเนาะแล้วแต่ตั้งศรัทธาเจ้าบ้านที่เปิ่นเตรียมไว้นะก็มาหันเวทีเปิ่นยิ่งใหญ่อลังการเนอะศรัทธาอันนี้ก็แจ้งให้ศรัทธาอีพ่ออีแม่ทราบว่าวันพรุ่งนี้เวลาตั้งแต่9 นาฬิกาเป็นต้นไปเนอะใครจะมาร่วมปล่อยหลวงงานบุญฉลองสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศกับท่านอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ก่อนนี้เจริญปอนได้มาร่วมกันเจ้าหน่อยนะมาตั้งแต่เวลามาเห็นแล้วกาแฟ ขอน้ำชาเนอะลูกเน้น เอาน้ำชามากาแฟนี่เดี๋ยวจะมารับบานอนก็ทางครูบาอาจารย์ก็ฝากประชาสัมพันธ์เนาะเพราะว่าทุกครั้งที่ท่านอาจารย์ได้ออกรายการก็ได้อู้ไปเล็กๆน้อยๆบ่ได้อู้อย่างนักต่อใดเรื่องงานของท่านอาจารย์ก็ท่านเป็นคนที่เก่งใจศรัทธาญาติโยมและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาได้รายการส่วนใหญ่เพิ่นก็จะเตะทำพื้นเมืองมันก็จะยาวพอดีกับเวลาการที่จะประชาสัมพันธ์ข่าวสารงานบุญของท่านก็มีน้อยเนาะแต่ในคราวครั้งนี้ได้ถ่ายทอดสดที่นี่ก็ขอถือโอกาสนี้แจ้งให้ศรัทธาพี่น้องตั้งเชียงใหม่ของเราทุกพื้นที่ทุกตำบลทุกอำเภอในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ที่บักไก่กันเดินทางมาได้บางพ่องถ้าอยู่ดอยสะเก็ดเฒ่าแก่ก็บางคนยังขับรถเครื่องมอเตอร์ไซค์ได้ก็มาได้เนอะอากาศตอนเช้าอาจจะเย็นจะหนาวสักหน่อยช่วงนี้ก่อนอากาศหนาวก็เข้ามาเยือนประเทศไทยของเราเนาะจะทานอุณหภูมิตอนเช้าบางที่บางแห่ง 6-7 องศาก็มีที่วัดแม่ห้องไคร้ก็น่าจะประมาณ9 องศา 10 องศาเดินทางมาก็ระมัดระวังถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนาะก็ขับรถด้วยความระมัดระวังรถใหญ่ก็เหมือนกันจะทางรถเก่งรถปิกอัพต่างๆก็หมอกมันลงนักลงนาเดินทางตอนเจ้าจากลำปางมาเวียงป่าเป้าตลอดเส้นทางขับรถเร็วกว่าใดสถานหมอกมันลงหนาต้องคอยปัดกระจกนี่ต้องคอยปัดตลอดคอยเจ๊ตลอดก่อนบ่อันไอมันออกเนาะหมอกมันหนาหมอกรถฟ้ารถก่อนหนาหมอกตั้งนอกก่อนหนาเลยบอกไปหันหนตังฉะนั้นศรัทธาถ้าเดินทางตอนเจ้าก็ระวังเอาเด้อระมัดระวังส่วนสถานที่จะมาอย่างใดอาจารย์บอกเคยไปกำเตื้อวัดแม่ห้องไคร้ไปทางใดถ้าศรัทธาออกถนนซุปเปอร์เด้อระหว่างทางที่เราจะไปทางเชียงไฮ้เลยแยกอันเข้า
ที่ว่าการอำเภอดอยสะเก็ดเนาะวัดพระธาตุดอยสะเก็ดมาสถานเลยมาแหมประมาณสัก2-3 กิโลเนอะเลยมาจากนั้นประมาณสัก2 กิโลประมาณนี้นะสถานจะมีแยกเนาะตรงข้ามซ้ายมือถ้าเขาหันหน้าไปทางเจียงไฮ้ซ้ายมือจะเป็นปากทางเข้าเขื่อนแม่กวงและขวามือนะก็จะเลาะเลียบคลองชลประทานไปเรื่อยๆศรัทธาญาติโยมจากตรงนั้นไปจนไปถึงแยกไฟแดงเนอะจนไปถึงแยกไฟแดงถึงแยกไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายนะถ้าบ่ถึงแยกไฟแดงแต่บ่ต้องกังวลไปเรื่อยๆเลยตรงไปอย่างเดียวไปถึงแยกไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายกำนั้นก็เลี้ยวซ้ายตรงไปตรงมาแหมตรงมาจนได้หันเนาะปากทางเข้าวัดแม่ห้องไคร้ก็จะขึ้นไปนะมีรูปของตุลุงเป็นโปสเตอร์ใหญ่ติดปากทางซุ้มที่จะเข้ามาอย่างวัดแม่ห้องไคร้หันแต่ไก่เลยละศรัทธาญาติโยมก็มาหาใบยากถ้าลูกตังเจียงใหม่มาลูกตังเจียงไฮ้มาศรัทธาถ้าลูกตังเจียงไฮ้มาเขาก็จะเข้าตังโครงการหลวงแม่ห้องไคร้ก็ได้เนอะเข้ามาก็ถามตังเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรงมาทางนั้นก็จะทะลุมาถึงวัดแม่ห้องไคร้เหมือนกันถ้าไผมีตีเปิ่นบอกว่า GPS นำทางก็ปักมุด GPS มันถึงบอกสุดต่างนะแต่ทางนี่ก็มาบ่อยยากเนาะมาวัดแม่ห้องไคร้จะใดก็ถ้ามาบัดถูกก็โทรมาถามก็ได้สำหรับศรัทธาญาติโยมที่มีเบอร์โทรของอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตะปัญโย08088444173ศรัทธาก็โทรเข้ามาหาเอาเนาะแต่ว่าถ้าโทรมาตอนวันพุธดีเหมือนดีตอนคนนักอึดเอาเสียงโทรศัพท์มันบ่ได้ยินบางทีก็อาจจะทำกิจกรรมกับครูบาอาจารย์อยู่อาจจะบ่สะดวกที่จะรับโทรศัพท์หรือว่าบ่ได้ยินเนาะศรัทธาก็โทรมาสอบถามเพียงก่อนถ้าจะมาอย่างใดโทรมาสอบถามช่วงตีกลางคืนนี้ก็ได้เนอะสอบถามเส้นทางนี่ก็บักไกลกันเนาะศรัทธาครูบาอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เป็นครูบาอาจารย์ที่จิตใจดีงามเป็นผู้ที่มีความเสียสละเป็นผู้ที่ทำงานหลายด้านศรัทธาโดยเฉพาะด้านเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้านสาธารณสงเคราะห์ด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็เป็นพระสงฆ์นักเผยแผ่ได้พัฒนาวัดวาอารามในพื้นที่ร่วมกับครูบาอาจารย์เจ้าคณะปกครองต่างๆต่างวัดวาก็พัฒนาเสนาสนะในวัดในวาแม้จะเป็นวัดที่คับแคบแต่ท่านอาจารย์ก็จัดทุกพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติศาสนกิจต่างๆมีศาลามีหอประชุมมีโบสถ์มีวิหารมีธาตุเจดีย์สถานมีอาคารที่พักกุฏิที่พักของอาคารตุกะห้องครัวห้องน้ำสถานที่แห่งนี้รองรับคนได้เป็นพันคนเวลาทำกิจกรรมสถานซึ่งแต่อดีตเดิมที่ท่านอาจารย์จะมาอยู่นี่ก็บ่มียังนักอย่างนี้แต่พอเปิดมาก็ธรรมดาเนาะไปอยู่ที่ไหนก็ต้องพัฒนาที่หั่น30-40 ปีแล้วที่ท่านอาจารย์ได้มาพัฒนาที่วัดแม่ห้องไคร้มาพัฒนาเป็นผู้นำทางจิตใจของศรัทธาพี่น้องเจ้าบ้านที่นี่แล้วก็ได้อบรมบ่มเพาะศาสนทายาทได้บวชลูกพระลูกเนรได้ส่งเสริมเพื่อศาสนิกลูกศิษย์ลูกหาสัตว์ที่วิหาริกได้ไปห้ามไปเรียนจบปริญญาธรรมจบด็อกเตอร์ก็หลายคนเนอะนะปัจจุบันนี้เขาก็จะได้หันกิจกรรมที่ท่านตุลุงได้ทำร่วมกับทางคุณหมออสมรพสตต่างๆไปกุฏิกูแห่งโรงเรียนหลายโรงที่ตุลุงได้ไปอุปถัมภ์
ก็ถือว่าเป็นพระสงฆ์น้ำดีเป็นพระสงฆ์ที่มีคุณภาพเป็นพระสงฆ์ตนเมตตาสมกับเป็นพุทธบุตรนะเป็นศิษย์ของสลีสัพปัญโญพระพุทธเจ้าอาตมาภาพก็เป็นตู้ลูกตู้หลานตู้น้องตู้ลุงที่เคารพนับถือท่านพระครูชลทานพิทักษ์เป็นครูบาอาจารย์สถานมีงานที่นี่เกือบจะทุกครั้งอาตมาก็ต้องมาในฐานะที่เราเคารพนับถือเป็นครูบาอาจารย์มาก่อจวนศรัทธาญาติโยมมาตัวทุกครั้งไปวันพรุ่งนี้ศรัทธาญาติโยมที่เป็นแฟนครับแฟนรายการทางวิทยุของอาตมาก็ดีของครูบาอาจารย์รูปอื่นๆก็ดีที่ได้รับทราบข่าวสารงานบุญจากทางช่องทางการประชาสัมพันธ์ที่เราได้ออกอากาศผู้จาเอ่ยถึงงานปอยหลวงที่วัดแม่ห้องไคตลอด1 เดือนที่ผ่านมาได้อูจาได้อูเอ่ยถึงงานฉลองสมณศักดิ์สัญญบัตรพระยศของตุลุงมาโดยตลอดสถานก็เป็นที่หู้กันในภายในของคลื่นสีขาวของเราว่าจะมีงานที่นี่เนาะวันพรุ่งนี้หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินครูบาอาจารย์ตังเจียงไฮ้ตังเวียงปะเป้าก็จะมากันหลายรูปหลายองค์นะสถานตังเชียงใหม่วันนี้ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็ถือโอกาสเดินทางมามุทิตากับท่านพระครูชลทานพิทักษ์เนี่ยก่อนเพราะว่าวันพรุ่งนี้ท่านอาจารย์จะต้องไปดูงานดูแลกิจกรรมที่จะต้องทำเตรียมสถานที่ที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอดอยหล่อซึ่งจะมีพิธีการพิธีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและวัตถุมงคลต่างๆในเจดีย์พุทธคยาจำลองซึ่งได้สร้างสำเร็จไปส่วนหนึ่งแล้วนอที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่โดยครอบครัวกิ่วแก้วคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วและก็คุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมกับลูกหลานของคุณแม่ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่พระพรหมมงคลหรือว่าหลวงปู่ทองสิริมังคลงได้ไปอุปถัมภ์ได้ไปสร้างไว้ที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่วันที่21นี้เพิ่นก็จะทำพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและวัตถุมงคลก็จะต้องเตรียมงานให้เรียบร้อยเพราะเป็นงานระดับจังหวัดเป็นงานระดับใหญ่เจ้าคุณเจ้าคณะใหญ่ก็จะได้เจ้าคณะปกครองชั้นผู้ใหญ่ก็จะเดินทางมีสมณะเมตตาเดินทางมาเป็นเกียรติตลอดถึงทางส่วนของผู้นำท้องถิ่นต่างๆก็จะเดินทางมาร่วมกันงานที่พุทธมณฑลเป็นงานระดับจังหวัดท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมในฐานะผู้ประสานงานเป็นตัวแทนของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่มอบหมายให้ท่านอาจารย์พระครูเป็นผู้ดูแลในเรื่องของสถานที่พิธีกรรมวิธีการต่างๆแล้วก็ตั้งครอบครัวกิ่วแก้วก็ไว้วางใจท่านอาจารย์ให้ดูแลงานนี้โดยเฉพาะก็จำเป็นจะต้องเตรียมสถานที่หลายสิ่งหลายอย่างให้พร้อมสถานสำหรับงานใหญ่ในครั้งนี้เลยบัดได้มาวันพรุ่งนี้วันนี้ก็มาเหี่ยก่อนมามุทิตาคือกับครูบาอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วอาตมาเดินทางมาถึงก็บอกปะกันสักคำส่วนทางกันไปเดินทางกลับไปที่อำเภอดอยหล่อแล้วก็มีภาระธุระหลายอย่างหลายประการจะได้บักก่อนนี้ก็ดูแลแต่คลื่นสีขาวทำหน้าที่เป็นพระสงฆ์เผยแผ่งานก็บอกปอนักต่อใดปัจจุบันเขาเป็นรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อซัมตีพุทธมณฑลเปิดเอาไปสร้างที่อำเภอดอยหล่อท่านอาจารย์ในฐานะเป็นรองเจ้าคณะอำเภอก็ได้รับมอบหมายจากหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดครับเพื่อนดูแลงานร่วมกับคณะสงฆ์ทุกภาคส่วนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นทุกขลาภอย่างหนึ่งเหมือนกันของครูบาอาจารย์ งานหน้าที่ตำแหน่ง
ใหญ่โตขึ้นมามีความรู้มีความสามารถก็เป็นธรรมดาที่จะต้องรับผิดชอบงานพระศาสนางานปกครองของคณะสงฆ์สถานตอนนี้มีศรัทธาญาติโยมเปิดมามุทิตาถวายครูบาอาจารย์ถ้าไม้ตั้งปุ้นมีใจไหมจิมเนอะปั่นปอนตัวเนอะตุลุงออกอากาศเลยไม่มีไม้เหรอทุกเปียเอาไม้ไปให้ตุลุงจิมไม้ลอยนี่เอาไม้ลอยส่งให้ตุลุงกันอยู่ทางบ้านก็ฟังปอนเพศไปตัวเนอะยกมือสาไหวสาตัววัดที่ไม่มีนางเป็นศรีชลาภูมิพร้อมกับเบือครอบครัวและนายธนาทาเกิดและเด็กหญิงนิพัฒนาทาเกิดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอันเกิดแต่การทำบุญฮือตานในงานฉลองเสนาสนะวัดแม่หองไข่และทำบุญฉลองสมณศักดิ์ในวันนี้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไว้กับตนกับตัวไปหน้าวัสนีเต้ดีๆกรรมกำพาธนาของตั้นทั้งหลายมีโดยประการชันใดดังนั้นก็ดีสมินชันตุจุเฮปันอุดมสมสละอุทิจุเยี่ยงจุภาการนั้นจุจักมีเต้ดีลีสปีกิโยอิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปัจจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาตุลุงมีอย่างจะแจ้งก็อูด้วยเนอะยูมได้ง่อมเจริญพรท่านพี่น้องศรัทธาผู้ชมและผู้ฟังทั้งหลายที่ชมทาง YouTube ทางการถ่ายทอดสดของวัดไผ่หินทั่วโลกแล้วก็ฟังทางสถานีวิทยุบางสถานีใน8จังหวัดภาคเหนือวันนี้ได้จัดงานฉลองสมณศักดิ์สัญญบัตรพัดยศเปิ่นเลื่อนเพื่อเป็นเทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงทับมาเมื่อเดือนธันวาปีน่าจะ66ละก็รอเวลาที่พร้อมวันนี้ก็พร้อมทุกอย่างก็เลยจะจัดงานทำบุญฉลองตาลเสนาสนะอันประกอบไปด้วยบูรณะปฏิสังขรณ์วิหาร9หัวทีเนี่ยหลังคามุงคันใดตึงตั้งหน้าตั้งหลังบ่มีก็เวลาฝนตกฝนซึ่งก็คันใดมืดเลยมาแปลงกันแถมใหม่ตั้งในก็ปรับปรุงกันแถมใหม่ฮือดีงามพระเจ้าแต่นแก้วก็ปรับปรุงใหม่ตึงหมดแล้วก็ได้เวลาจักยกหินยอตาลแปลงศาลาโดมแถม1หลังในส่วนพี่น้องชาวบ้านก็ได้อนุเคราะห์งบประมาณในส่วนราชการบริจาคผ่านจำนวน 450,000 บาทอาตมาภาพแปลงแถม11ห้องถึงหมดกันนี่ก็เสี่ยงไปอยู่เกือบจะ2 ล้านก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในวัดนี่แถมนักหนาป้านบูรณะปฏิสังขรณ์พุทธิสงฆ์โฮงหลวงห้องตั้งปื้นมันบ่มีแปลงห้องตั้งปื้นแถมก็บัวละมวนแล้วก็จะตาลไว้ในพระพุทธศาสนาก็จึงกึดกินดาตาลในคราวเดียวกันนี้เฉพาะวันนี้ได้นิมนต์พระเจ้าประสงค์109 รูปมาโปรดเมตตาทับทักษิณานุปทานก็ได้จัดไปเมื่อเวลาบ่าย 4 โมงที่ผ่านมาละแล้วก็เมื่อค่ำนี้ทางเจ้าบ้านเจ้าจองก็จะแห่เครื่องกินขวดตาลเข้ามาร่วมทำบุญสุนทานด้วยกันเพราะว่า
เจ้าบ้านมีความประสงค์จะแห่แห่นแต่เข้ามาส่วนหนึ่งก็เอาซองมาหอมตั้งแต่ตะวาวันซืนมาละมีไผอยู่บ้านลูกหลานก็ไปแยกการหมดก็จึงจะได้เอาซองมาตานก่อนมาวันนี้ก่อนก็มีรอละอ่อนมาขัวมันเด็กมามีไผอยู่บ้านอยู่จองก็เลยเอามาตานก่อนนะเจ้าเป็นที่บัวระบวนแล้วก็ในส่วนเมื่อคืนนี้หมู่ที่ข้างอยู่จะเอามาตานเมื่อคืนนี้ก็อู้เล่นอู้หนัวกันว่าตึกเตี้ยงคืนถ้าล่ำนั่นก็เอายอดเมื่อก่อนวัดตานละนี่คนผู้เป็นเจ้ามาตานแถมไม่อู้เล่นอู้หัวกันก็เชิญชวนท่านทั้งหลายเนอะมาร่วมกินหอมตานด้วยกันปกติออกสถานีวิทยุอัตมาภาพบอกค่อยจะล่ำอู้เอ่ยถึงงานตัวเก่าเหมือนกับงานคนอื่นเพราะว่างานระดมทุนไปช่วยที่อื่นนั่นจะต้องโฆษณาประชาสัมพันธ์นักแต่ของเฮานี่มันยังแควนก้อยว่ากันเอาตามหน้าบุญว่าวันนี้นิมนต์ตุเจ้า108-109 ตนก็มาประมาณสัก100 ตนขาด8-9 ตนประมาณนั้นวันพุธแถมก็ออกฎีกานิมนต์อยู่60 กว่ารูปแต่ว่าที่ไม่ได้ออกฎีกาปะหัวหางกลางกาดงานนั้นนี่ก็นิมนต์กำปากคือเปิดมาร่วมทำบุญสุนทานก็ประมาณ79 ตนในวันพุธแต่ว่าวันนี้ก็มาหลายตนหลายองค์ละวันพุธติดภารกิจตั้งอื่นตั้งไก่เลยมาตานกันวันนี้ตั้งแต่ตะเจ้ามาละก็วันพุธกินข้าวงายแล้ว9 โมงถึง10 โมงเนี่ยคณะธนรัตน์ศิลป์ก็จะแห่อุ่นงานจังซอศูนย์เรียนรู้ครูปุยฝ้ายสันทรายก็จะเอาจังซอระดับพ่อครูแม่ครูมาซอตั้งแต่9 โมงถึง10 โมงตั้งแต่10 โมงไปจนถึง11 โมงจะเป็นพิธีสงฆ์จะไหว้พระหับศีลได้เชิญท่านพลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาเป็นประธานในพิธีเชิญท่านในอำเภอดอยสะเก็ดมาเป็นประธานในส่วนของอำเภอเฮาแล้วก็ได้เชิญกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าวันพุธเนี้ยกำนันผู้ใหญ่บ้านได้มาบัดเสี่ยงเพราะทางสมาคมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นจะจัดให้มีการประชุมประจำปีก็มาวันนี้พ่องก็มีจะมาเมื่อลูนก็มีดังนั้นก็เชิญชวนท่านทั้งหลายเนอะมาร่วมกินหอมตานด้วยกันไผอยู่ไกลอยู่ใกล้บางคนบางท่านก็จะเอาโฮงทานมาร่วมก็อนุโมทนากับท่านทั้งหลายเพราะว่าการจัดงานอาตมาภาพบ่อนล่ำต้องใช้คำว่าบ่อนล่ำทำหนังสือขอโฮงทานจากไผ่คนใดคนหนึ่งแต่จะโฆษณาประชาสัมพันธ์เชิญชวนท่านทั้งหลายเอามาก็ติแจ้งความจำนงมาแล้วก็หลายผู้หลายท่านจะเอาขึ้นโต๊ะตั้งโต๊ะไว้ในพื้นกุฏิอยู่40 โต๊ะ40 โต๊ะในอาหารโต๊ะละ2 อย่างสมมุติว่าจอผักกาดก็จะต้องใช้อยู่80 ถ้วยต้องตักนักตักหมกพอให้พอดีถ้าเสี่ยงก็คือเสี่ยงถามเอาแถมก็มาได้ละนี่นะบอกจอมเพาะจอมพลอยเนี่ยมันจะเป็นอาหารที่ล้ำที่สุดสำหรับคนฉันคนกินตั้งโต๊ะไว้ถึงพระเจ้าพระสงฆ์องค์เนนถึงพี่น้องศรัทธาที่มาร่วมงานกันโอ้ไผ่บัดสะดวกจะไปนั่งโต๊ะตั้งเพื่อเป็นกิจลักษณะนี่นะเขาใครไปลุยตั้งโฮงทานก็ตามเจตนาท่านทั้งหลายโฮงทานก็ตั้งเต้นตั้งอย่างไว้หลายที่หลายตั้งเต่าตีแจ้งมาแต่หมู่ที่บัดแจ้งมาบัดใจว่ามีที่นั่งเอามาได้เขาได้สำรองโต๊ะไว้นักพอสมควรห่มในก็ตั้งหั่นละวันพุธห่มในตั้งหั่นเมื่อถึง11 โมงพิธีส่งแล้วก็จะเป็นซอกับแห่ไปจนถึงเตี้ยง
เที่ยงวันนี้แห่ก่อนย่างซอก่อนย่างไปพักผ่อนสัก1 ชั่วโมงเวลาบ่ายโมงก็จะซอต่อจะแห่ต่อครับแห่ก็จะเป็นประยุกต์ไว้ละหมดตอนกินข้าวตอนแล้วซอก็เหมือนกันจะเป็นละครซอจะเป็นเรื่องอย่างนั้นวันพุกตั้นทั้งหลายก็ลองมาพอมาก้อยกันจังซอตึงมดกัน10 กู้10 กู้ก็20 คนมาซอวันพุกกู้เก้าก็จะซอตั้ง9 โมงถึง10 โมงกู้ทวน2ก็จะซอตั้งแต่11 โมงถึงเที่ยงเหลือนั่นไปก็จะหูหาบหูห้าซอต่อกันเป็นหมู่เพราะมันเป็นละครไปจนถึง5 โมงแมลงก็จะพักแต่งเนื้อแต่งตัวสักครึ่งชั่วโมงเวลา5 โมงครึ่งไปจนถึง7 โมงครึ่งมาค่ำอันนั้นจะเป็นดนตรีท้ายซอส่วนแห่นั้นก็จะแห่ไปเรื่อยๆย่าง5 โมงครึ่งย่างแห่กำ6 โมงจะเริ่มแห่ไปแล้วจนถึง10 โมงครึ่งก็ย่างแห่แล้วก็ส่วนดนตรีที่กลางโต้งปูนเหมือนท่านทั้งหลายจะหันจะหันกาตมาภาพว่าหันเวทีดนตรีมีทั้งนอกโต้งบนอันนั้นเพิ่นจะเล่นตั้งแต่7 โมงครึ่งหรือทุ่มครึ่งตั้งแต่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปจนถึงปุ๊บ5 ทุ่มครึ่งบ้านเฮาห้อง11 โมงครึ่งดนตรีจะย่างดนตรีย่างแล้วก็หมู่แห่ก็เก็บครัวหมู่ซอก็เก็บครัวดนตรีก็เก็บครัวแม่ก้าแม่กาดก็เก็บครัวคณะทำงานก็เก็บครัววันนี้พระเจ้าพระสงฆ์มาช่วยการช่วยงานกันนักหนาปาปานบางตนบางองค์มันนอนตั้งแต่ตะวาวันซืนมาละช่วยการตามที่ตัวเก่าถนัดแปลงหั่นยิ้มนี่จัดหั่นจัดนี่ก็อาศัยพลังส่งถึงหมดเพราะว่าเมื่อเปิ้นมีการมีงานสมาภาพก็ไปยื้อไปใจไปพอไปกอยไปชี้แนะว่ามันควรจะเป็นจะนี้อันนี้ควรจะอยู่ตัดนี้อันนี้ควรจะเป็นอย่างอี้นอกจากไปช่วยด้วยแหงแล้วก็ช่วยด้วยกำลังทรัพย์เท่าที่พอจะมีแถมก็ทำให้ความปฏิสัมพันธ์นั้นปิกไหว้อ่อยหน้ามาถึงตัวเก่าโรงทานก็เหมือนกันเวลาเปิดมีการมีงานส่วนมากเนี่ยตมาภาพจะหอมเป็นสตางค์ไปตั้งโรงทานเอาเป็นส่วนมากน้อยครั้งที่จะนำโรงทานไปตั้งหั่นตั้งนี่เพราะว่าติดโดยภารกิจหลายๆอย่างยกเว้นวัดพี่วัดน้องทรัฐทัดใกล้นี่จะเอาโรงทานไปอยู่เมื่อตัวเก่ามีงานเพิ่นก็จะเอามาขอบคุณพระเจ้าพระสงฆ์จุตนจุองค์สามเณรวัดดอยจอมแจ้งจุตนจุองค์ที่มาช่วยการช่วยงานช่วยพ่อช่วยก้อยช่วยจัดหั่นจัดนี่ทำให้งานออกมาดีที่สุดขอบคุณลูกศิษย์ลูกหาอันเป็นศิษย์สายน้ำได้ช่วยรังสรรค์ผลงานสถานที่ถามที่อาตมาภาพนั่งอู้เนี่ยก็ศิษย์สายน้ำตึงหมู่ตึงมวลช่วยกันรังสรรค์ขึ้นงานถึงออกมาดีผามถึงออกมางามหลายคนมาหันแล้วก็เปิงอกเปิงใจหลายคนก็บอกว่าถ้ามีงานผมจะลองเอาไปทำพอถ้าทำได้ก็ทำได้หมดถ้ากำลังพอถ้ากำลังเพียงพอก็ทำได้หมดก็อนุโมทนาขอบคุณกับท่านทั้งหลายเนอะที่มาร่วมการร่วมงานกันตั้งแต่ช่วงเจ้ามาจนถึงช่วงแรงวันนี้หลายท่านก็มาหอมปอยทั้งบ้านทั้งจองก็ปิกมาแว่หอมตาลที่วัดนี่ก็หลายท่านก็อนุโมทนาขอบคุณด้วยกันเนอะร่วมกินหอมตาลด้วยกันซึ่งตอนนี้ทางแม่บ้านคณะศรัทธาก็ตั้งข้าวน้ำโภชนะอาหารไว้ตามสถานที่ต่างๆละท่านทั้งหลายจะกินข้าวกินน้ำก็เข้ามากินได้เด้อข้าวน้ำเขาเตรียมไว้เรียบร้อยก็เชิญชวนเฮาท่านทั้งหลายเนาะที่จะมาร่วมกินหอมตาลด้วยกันในงานฉลองสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศแล้วก็ทำบุญตาลเสนาสนะที่ใจคำว่าตาลเสนาสนะเนี่ยก็เพราะว่าบัตรจัดงานปอยหลวง
ถ้าจัดงานปล่อยหลวงแล้วจะต้องทำเอกสารเสนอคณะสงฆ์ว่าจะปล่อยกี่วันในงานมีอย่างพ้องเจ้าหน้าที่ฝ่ายสงฆ์ก็จะออกมาตรวจสิ่งก่อสร้างเขาขอไปว่าจะสร้างกว้าง5 เมตรยาว10 เมตรเพิ่นก็จะมาวัดมาเตะมาแหน่พอว่าแม่นก็บอกว่ากว้าง5ยาว10อย่างกว้างแค่4ยาวแค่9มันจะได้ว่าตามนิสกรรมก็จะต้องอธิบายให้เพิ่นได้รับทราบว่าที่มันบ่ถึงก็เพราะว่าที่มันแคบถ้าขยายออกขอไปกว้าง5ยาว10แต่เขาทำกว้าง7ยาว11 12อันนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะถามว่าเอาสตางค์ที่ไหนมาแปลงก็จะต้องชี้แจงให้เพิ่นถามว่ามีศรัทธามาบริจาคแล้วก็ต้องขออนุญาตทำดีกาเอาไปเปี้ยคณะสงฆ์ก่อนว่าจะตานอันนี้ใจคำอย่างที่ถูกก็ถูกกับบ่ถูกตีปิกขึ้นปิกล่องปิกขึ้นปิกล่องแล้วก็จะต้องทำรายงานอย่างหลายๆอย่างมันเป็นภาระบุคคลที่จะกึดกินดาตานอาตมาภาพก็เลยว่าจัดงานปล่อยหลวงจัดงานคำว่าตาลเสนาสนะถามว่าแล้วมันเหมือนกันมันแตกต่างกันเชื่อใดแตกต่างกันในด้านชื่อและเอกสารเท่านั้นแต่พิธีการแล้วก็ในส่วนที่กึดกินดาตานนั้นเหมือนกันบ่ผิดกันแต่ก็อาจจะใหญ่เลยปล่อยหลวงบางวัดบางวาบางที่บางแห่งเพราะว่าที่นี่นั่นเอาตาลเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าตาลเป็นเสบียงภาวนาเป็นตะเกียงศีลเป็นสะพานอย่างที่ได้ได้จ่าได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนท่านทั้งหลายแล้วก็เวลามีโอกาสไปเทศนาทุกครั้งทุกคราวก็จะถึงเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ก็ประชาสัมพันธ์เนื้อท่านทั้งหลายเนื้อวันผู้ไผ่บัตรติดภารกิจการงานอันใดช่วงเจ้ามาสืบโหราจตาด้วยกันการสืบโหราจตานั้นปัจจัยว่าสืบเฉพาะวัดวาอารามสืบเฉพาะตัวอาตมาภาพที่ได้สมณศักดิ์สืบถึงบ้านวันผู้สืบถึงบ้านแล้วก็ที่นี่จะแตกต่างกว่าที่อื่นคือว่าการล่วงฝ้ายที่อื่นนี่จะเอามาบนเก้าอี้ได้เวลาเขาก็จะเอาฝ้ายลงใส่หัวแต่ที่นี่ล้อมอาคารทุกอาคารล้อมวัดเข้ามาในวัดนี่เป็นว่าได้หมดศรัทธาทั้งหลายอยู่ในเฮือนเป็นคนผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยติดบ้านบัดใจผู้ป่วยแต่เป็นผู้ที่เฝ้าบ้านก็ได้สืบชะตาเหมือนกันเพราะว่าเอาล้วงฝ้ายแต่ละบ้านแต่ละหลังนั่นเป็นที่เรียบร้อยละก็เชิญชวนท่านทั้งหลายเด้อกึดกินดาตานด้วยกันตานเจ้าบ้านท่านใดพร้อมแล้วจะเอาเข้าก่อนก็เชิญชวนเด้อยังบ่พร้อมเถอะรอคนนั้นคนนี้แถมสักบึดก่อนมันยังบ่ได้ตี้ได้ตางเด้อรอแถมสักบึดสักกรรมก่อนนี่นะก่อนแล้วแต่เจตนาท่านทั้งหลายมีเวลาแห่มาเมื่อใดก็แห่มาเมื่ออันเพราะการทำบุญสุนทานนั้นท่านทั้งหลายก็ทราบดีอยู่ว่าที่นี่บ่เหมือนที่อื่นโดยเฉพาะเรื่องเวลาต่ออันจะทำอันนั้นก็ใช้เวลาเพื่อเป็นประโยชน์ดังนั้นก็เชิญชวนท่านทั้งหลายเด้อการฮื้อปอนขัวตานเจ้าบ้านก็จะใช้ผามเปียงเนี่ยฮื้อปอนท่านทั้งหลายที่ขึ้นขั้นใดบ่ได้ก็นั่งเก้าอี้ทั้งลุ่มทั้งป้างทั้งลุ่มทั้งป้างเพราะว่าตั้งเก้าอี้เอาไว้ละแต่เจ้านี่ร้านเอามาส่งแถม300 ตัวเก้าอี้ที่วัดนี่มีประมาณเกือบจะ800-900 ตัวละถึงหมู่ถึงมวลเป็นการเตรียมการเพราะว่าก่อนจะเข้าพรรษาปี2568เนี่ยคลื่นสีขาวคือตึงศรัทธาตึงตุเจ้าที่ออกรายการด้วยกันตึงโมดเนี่ย30 กว่าตนเนี่ย8 จังหวัดภาคเหนือนี่นะจะปากันศรัทธาทั้งหลายมาพร้อมกันที่นี่มาหล่อเตียนภาษากันที่นี่ส่วนจะเอาไปตานไหนเชื้อใดนั่นก็รอฟังการประชาสัมพันธ์ทางจากสถานีทางสถานีวิทยุโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วก็จะต้องรอฟัง
ตั้งหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินซึ่งเป็นผู้อาวุโสสูงสุดในจำนวนพระนักจัดรายการด้วยกันก็จะได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอดอยลอก็จะเป็นผู้ที่ประชาสัมพันธ์เพื่อเฮาท่านทั้งหลายได้รับทราบว่าจะทำอย่างวันใดเมื่อใดแล้วก็จะแจ้งคณะสงฆ์ส่วนที่เกี่ยวข้องได้รับทราบแล้วก็ปฏิบัติกันไปในด้านดำเนินการเกี่ยวกับการรอเตียนภาษาดังนั้นก็แจ้งและเชิญชวนเฮาท่านทั้งหลายเด้อมาร่วมกินหอมทานด้วยกันในวันพุธก็ดีในการรอเตียนภาษาก็ดีประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าส่วนท่านทั้งหลายที่ฟังทางสถานีวิทยุบางสถานีใน8จังหวัดภาคเหนือเนี่ยบางสถานีก็ถ่ายทอดเสียงบางสถานีก็บ่ได้ถ่ายทอดเสียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องศรัทธา ในอำเภอดอยสะเก็ดเขานี่ที่เปิดวิทยุรับฟังรายการอยู่ทางบ้านทางจองนี่ก็ถ้าถึงเวลาเปิ่นยกกินยอตานก็คือท่านทั้งหลายยกมือสากามือไหว้ในบ้านในจองเด้อเอาบุญด้วยกันในช่วงนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์เชิญชวนบ่ฮือสถานีมันเงียบเหงาเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ถ่ายทอดเสียงแล้วก็ถ่ายทอดภาพไปทั่วโลกเนี่ยก็จะได้ประชาสัมพันธ์ในส่วนที่เกี่ยวข้องในด้านการสื่อสารการเผยแพร่ของคณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็ในจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายแพร่น่านลำพูนลำปางพะเยาอุตรดิตถ์บางส่วนที่ได้ดำเนินการถ่ายทอดสดนี่นั่นก็เชิญชวนท่านทั้งหลายเนอะปอน้อยปอนานปออาจารย์หลายๆบ้านหลายๆจองอนุโมทนากับคุณโยมกนกพิษชัยนาบ้านห้วยงูในอำเภอฝางเนอะที่ได้แจ้งล่วงหน้ามาว่าจะเอาโฮงทานมาโดยวันพุธเขาจะเข้าทางใดนี่ฮะอีนะกอดตะกี้ท่านจันทร์มหาสมชาติชาตะปัญโยได้แจ้งเส้นทางไปแล้วรอบหนึ่งละก็ถ้าจะให้ง่ายที่สุดเนี่ยท่านทั้งหลายคือไปที่ปากทางเขื่อนแม่กวงถ้าเอาลูกดังเชียงรายมาเขื่อนแม่กวงจะเข้าด้านขวาเอาลูกดังเชียงใหม่มาเขื่อนแม่กวงจะเข้าด้านซ้ายเขาจะเข้าตรงกันข้ามถ้าลูกเชียงรายมาคือเข้าด้านซ้ายที่เปิ้นเขียนว่าวิทยาลัยราชมงคลล้านนาอีนะเข้าฮันเดอโตยคันคลองมาเลยมีเทปูนพ่องมีลาดยางพ่องมีดินแดงเป็นบางส่วนพ่องอีนะเขาโตยคันคลองมาโตยคันคลองมาติ๊กบัดต้องเลี้ยวซ้ายบัดต้องเลี้ยวขวาอย่างเตื้อมาจนถึง4แยกคันคลอง4แยกไฟแดงสรุปก็คือไฟแดงมีไหนก็คือท่านทั้งหลายผ่อนรถที่หันไฟแดงมีไหนนะพอไฟแดงมีไหนปุ๊บเฮาก็ เลี้ยวซ้ายที่หัวสะพานหัวขัวนะที่หัวสะพานที่หัวขัวเลี้ยวซ้ายเข้าหันมาแถมสัก2 กิโลเกิงก็จะปะละตึงจ่อตึงตุงตึงสะปะละเพิ่นจะปักตุงปักอย่างมาเลย มาถึงปักทางตุงมีไหนก็เข้าหันนะทางเพนะมาถึงปักทางเข้ามาสัก600-700 เมตรเนี่ยก็จะถึงวัดละแต่ปัญหาส่วนหนึ่งของพี่น้องที่เข้าทางปากทางห้วยห้องไข่ปอยหลวงมันมี2ที่อำเภอดอยสะเก็ดเนี่ยทางโป่งกุมเปิ้นก็ปักตุงที่ปากทางห้วยห้องไข่ทางเพก็ปักตุงที่ปากทางห้วยห้องไข่พอมาถึงประตูเข้าศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไข่เนี่ยปงกุมเปิดปักตุงไปทางวัดเปิดบุญเปิดปักตุงไปทางปุ้นอาตมาภาพก็ปักมาทางเพท่านทั้งหลายอาจจะงงน้อยหนึ่งว่าแล้วเขาไปทางใดนี่นะคือมาทางตุงผักขวาถ้าไปทางตุงผักซ้ายจะไปปอยหลวงวัดปงกุมก็จะเอาเข้าวันที่20 ปลายก่อน
ก็เชิญชวนตัดทั้งหลายเนอะเจ้าภาพเอาไตตาลมาละประเคนเดี๋ยวจะเอาปอนแม่บุญศรีเทวชาติพร้อมกับด้วยลูกเต้าเราหลานก็เอาปอนพร้อมกันเนาะเกณฑ์พร้อมกันเอาปอนออกสถานีวิทยุ8จังหวัดภาคเหนือพุ่นเด้อนั่งแล้วเอาปอนพร้อมกันประเดี๋ยวนี้ก็ถ่ายทอดสดออกตึงเสียงออกตึงภาพก็ออกไปทั่วโลกเสียงก็ออกไป8จังหวัดภาคเหนือตอนนี้เอาปอนพร้อมกันเนอะยะถาวาริวหาปูลาปาริปูเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมินชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณีโชติรโสยะถากรรมกรรมภาธนาของท่านทั้งหลายมีโดยประการชันใดดังอันก็ดีสมินจันตุจุ่มเฮือปันอุดมสมสละบุธิจุอย่างจุภการนั้นจุจักนี้เตี้ยงแต่ดีลีสุขีตีคายุโขอายุวันโนสุขังปะลังเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุตอนนี้6:26 นาทีละก็เดี๋ยวตัดเข้ารายการปกติก่อนก็ได้เนาะจะมาภาพกับผมจะไปส่งน้ำก่อนก็เดี๋ยวมาว่ากันทำไมท่านอาจารย์พระสมชาติชาตปัญโยก็ส่งน้ำอยู่สักกรรมก่อยมาว่ากันใหม่ตัดเข้ารายการปกติของแต่ละสถานีวิทยุก่อนเนอะเจ้าหน้าที่คอนโทรลทุกสถานีตัดเข้ารายการปกติก่อนเนาะก็ขอเจริญพรไว้ต่ออีกก่อนอู้ไหนอู้ใครจะโพสเสียงดังบ่อิ้งคิงหาเอาเลยเอาไปคิงปิน5เลยพ่องกอดพ่องดักกึกงึกบ่ปากบ่จ๋าเล่าตกต้องมาอู้เหมือนไฟไหม้ปึงเป็นว่าเหล่าโหต่อโตกนะพ่องมันปากนะเราดักกึกลองใส่สองต้องปวดรู้อู้ตัวหักไม้ตัวบอมเต้นนะอีดูกงสีหน้าแดงเหมือนเปิ้นเป็นไข้อู้อย่างบ่อายเล่าจูนี่เล่าจูละเมียนะบะวันมาคบก็ไอ้นั้นนะสักวันไอ้เล่นงานมันเราอ่ะนะมันมาเราควันมีมันนี่ลืมไปลืมใหม่ลืมเก่าลูดลืมใหม่ลืมเก่าอวดเฮือเปิ้นหูความลับในอู้เผยมาเนี่ยมันถึงมีความลับในการเมาแล้วนะเนาะโกง5โกง6ยกมือไหว้สาไหว้ไปมาขอจับมือกู้ผู้ตอนนั้นนี่ไล่จับมือหมดละถ้าได้เมาเขาว่าเต็มได้นะไหวเพราะมาวันเต็มนะสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยฟังกรรมที่อู้โลเลบ่ชัดมันชัดแล้ว
แล้วป้าไปไหนมาเนี่ยป้าเอาไอ้น้อยดิเอ้ยถามเปิดมากินเหล้ามาป้ามาเอาใส่น้อยป่ะบุกไปว่าแต่วันศีลนะบุกนั้นนี่เป็นจานนะเป็นอย่างก็เอาไอ้น้อยจุปุจานกินว่ะกง7กง8นั่งไหนก็กัดปากปากหาวหัวง้มคอลงเอาแล้วตอนนี้เงาสกตกปากเป็นว่าปากหาวหัวง้มคอลงกง7กง8นั่งไหนก็กัดปากหาวหัวง้มคอลงกง9กง10นอนผอฟากตรงไหลขึ้นไหลลงยุบเหียที่บ้านยุบไปที่บ้านนะลูกเมียบางคนก็ทนเสี่ยงท่านเอาน้ำเย็นมาลูบเลาะเนี่ยผ้าห่มสลีเมไหนก็เกาะเสาะหามาเฮืออยู่ดีเนี่ยอันนี้เมเป็นดีดูเป็นโอ๊ตอยู่กันแต่พองมันนี่บางพองมันพ่องเมามาแล้วไล่ลูกเมียหนีเตะห่อเฮือนจีเดือดนันในบ้านเดือดร้อนในบ้านอันนี้การกินแล้วมาอาละวาดในบ้านนี่มันไข่ปึงเนอะอ่านว่าเล่ายาบ่ใจว่าตานบ่ได้ว่าดีถี่หายนี่เปิ้นเขียนไว้นะถ้ากินสมกูนปากม่วนบอกไว้เฮือจิบกินได้เป็นยากินเป็นยากะไซเนอะมากินข้าวลำเนี่ยนะหากกินนักล้ำมันจ้างเผื่อหมาห้าของออกมามดราคาต้อยน้อยหูน้อยหันขอลาก่อนและนายเฮยบอกเอาแล้วนี่จบจากป้อน้อยแก้วใจงามนึอำเภอฝางเนาะขอบคุณป้อน้อยแก้วนึลืมปิดเพลงกะลืมเนาะอันนี้ก็จบไปนะเรื่องเหล่าเรื่องยาเปิ้นว่าถ้าเฮากินเนี่ยก็มันก็มีโตดมีตึงกุ้นตึงโตดด้วยกุ้นมันจะได้กุ้นมันมีหันลายว่าเขากินกันเขาไปกินที่สวนบ่ลำไยปีนั้นลำไยแปลงว่ะไอ้หงมันก็จะเสาะหลักมันมีปิ้นสวนไปดอกเขาก็อันกินเหล้ากินเล่นกันละไอ้ขี้เหล้ามันไปมันดูมันก็นอนอยู่ที่ห้าน่ะนี่ก็เดินขึ้นหงว่ะมันกินแล้วมันเหมือนกันนะพองก็มันผสมเลือดนกอย่างว่านะกะการปิ้นนกกาแกมันก็เราฟังเราไปนอนในศาลาในวิหารนะฟังนกกาแกมันคังอันนี้เลือดนกกาแกน่ะการเลือดนกจอกมาได้อู่ย่าอู่แล้วอู่หามาปวดตัวจอกแจ๊กเปิ้นรับไหนรับเปิ้นนอนได้นอนนะไผปิ้นหนีปิ้นขาไผเอาอย่างมันใบมันหูหมด3 คืนหงเด้ออันนี้นกจอกแล้วกับพวกไล่เขาจะมาลักลำไยในการได้ยินมันนั้นกินเหล้ามันดื้อนะเนาะโหนี่มันไหวเว้ยมันได้เจ้ามันเฝ้านี่ป่ะแล้วเป็นดีก็ไอ้ขี้เหล้าสวนไต่สวนเนยไปมีมันล้วนต่อยมาหมดเหลือสวนไอ้ขี้เหล้าเฝ้าโตดีเด็ดๆมันจะสวนมันสักหน่อยนะเขากินเล่นกันแล้วมันละมันไว้หันกามันก็โดดขึ้นหงโอ้เป็นดีแต่รู้เนี่ยมีตึงกุนตึงโตแต่อันสุราเมลัยภัยเสพติดอินะปุณวานะพาชีวิตมืดมนจนฉิบหาย1สินทรัพย์ของตนนั้นพลันวอดวาย2อาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมานี่3เจ็บป่วยด้วยโรคาพยาธิ4ตำหนิเน้น4ถูกตำหนินินทาพาอับเฉา5หน้าด้านหนักหนาเวลาเมา6โง่เขลาปัญญาหดหมดสิ้นไม่6อย่างวะซะด้าเนาะ6อย่างนะก็เวลาเมามามันไม้โดนเราจู่เราเจิงเราหมดนะเราควันแพ้วปอแพ้วแม่บุญก็มันเมามาเนี่ยขนาดตัวเก่ามันมายังเราคนอื่นมันเราได้จะได้เนาะกายตัวเก่าเมยยื้อนานผมใจนานนะสมัยจะตั้งเดือนมือเดือนวันจักนะบ่มถึงหลังมันเรื่องฉาบมันอุปนะอันนี้เรื่องเหล่าเรื่องยาเด้อศรัทธานะกินมาปอกาไซนะอย่างปอน้อยว่านะเนาะเอาจบไปอันนี้ก็เอามาเราสู่จู้กันฟังเนี่ยกับเราแรงได้เนี่ย
เวลาไปเราแรงนี่นะการเอาไปออกงานกล้ามอย่างนี้ไปเราเลืองเหล่าเลืองยาเขากินอยู่ตั้งหนอกำแพงพุ่นก็เดี๋ยวก็ระวังดอกเอานิทานก่อนเนาะสดาเนาะนิทานลาป่ากับสิงโตนี่ลานี่ก็คือลาโง่นะลานี่มันถึงดอกในป่าแห่งหนึ่งเนาะป่าอุดมสมบูรณ์ก็เขาก็มาโต้ลุงกันลาป่าต้นหนึ่งกับสิงโตนะได้มาตกลงกันว่าโพกมันจะลงมือกันเปิดจะได้ทำหือโพกมันเนี่ยสามารถช่วยกันลาสัตว์นี่โตนี่ไม่จิ้มฟันนี่เนาะเอาไปต่อรองกับบนนี่ตกลงกับราชสีห์สิงโตนี่นะเปิ้นพี่เจ้าป่ายะมากันเฮาได้เฮาแบ่งกึ่งกันเอกเอาได้สัตว์มาเฮาแบ่งกึ่งกันเอกสิงโตก็ว่าจะได้ก็ไปลาสัตว์ในดงในป่าลาไปสัตว์ในป่าในเขตป่าง่ายขึ้นมาสิงโตตกลุงเนาะตกลุงจอยจะจอยเจ้าลาเนี่ยนะโดยความแข็งแรงของมันเนี่ยเจ้าป่าด้วยส่วนว่าเจ้าลานั่นน่ะเจ้าลาป่าเนี่ยก็ตกลงที่จะตอบแทนเพราะว่าสิงโตมีความเร็วเพราะว่ามันฮกว้ยว่ะลามันลาเยอะนะมันฮกว้ยล่านี่ก็คืออย่างแบะนั่นแหละลุงเด้อล่านี่มันอย่างม้านั่นเนาะมันเป็นม้าแขะที่เปิ้นเอาอันละอ่อนที่เปิ้นโบดลูกแก้วเปิ้นนั่งอยู่บนหลังล่าน่ะเปิ้นประดับประดาอย่างดีแล้วมันนั้นเปิ้นเอามาฝึกเนาะก็เวลาแห่กองแตกตะแรกแตกมันติ่นไปตามมันตามกองน่ะแล้วบางสังเกตพอนะการมันติ่นน่ะมันมีอันควานมันเนี่ยมันอันอย่างจำที่ขี้ขางมันก็จำพิเดติ่นอ่ะโอ้มันบังคับกันรู้นี่ ถ้ารุนซัดจ้ะแต่บางคนนี่บางโต๊ะนี่เปิ้นก็มันคลองงานเนาะก็ว่าคุบนี่นะมันกลุ่มมันนั้นคุบเขาตั้งหน้าลุงแล้วก็เดี๋ยวลุงนอนเดี๋ยวก็เอาอันลูกแก้วขึ้นนี่มันหู้นะอูถึงลาเอาถึงไหนละแล้วก็เมื่อจับเหยื่อใดแล้วมาพอสมควรพออกพอใจแล้วจับเหยื่อมาเป็นกองแล้วจับแบ่งกันตุกบุญกันโลจะแบ่งออกเป็น3ส่วนทำแล้วโหย่านเจ้าสิงโตว่ามันต้องแบ่งออก3ส่วนนี่ข้าจะเอาส่วนแรกอันนี้นี่ส่วนแรกนี่เจ้าสิงโตเพราะว่าข้านี่เป็นเจ้าป่านี่หุ่นนี่เป็นเจ้าป่านะและส่วนที่2ข้าก็จะเอาในฐานะที่ข้าเป็นหุ่นโสนในการลาเนื้อกับเจ้านี่และก็ส่วนที่3นะจะเป็นส่วนของจะเป็นส่วนที่ถือว่าเป็นปีศาจร้ายสำหรับตัวเจ้าเลยทีเดียวนี่อย่างเว้นเสียแต่ว่าเจ้าจะยอมหรือว่าเจ้าจะแลนหนีก่อนที่ขาจะงาบตัวเจ้าสุดท้ายเจ้าลาโง่นั้นก็ไม่ได้ยังสักอย่างนะไปลาเนื้อเปิ้นไม่ได้สักหุ่นสักศูนย์หรอกเรื่องนี้ก็จบลงไปเปิ้นมีข้อคิดว่าผู้ที่ปิ้นใหญ่มักถือว่าความคิดของตนเองปิ้นตีถูกต้องนี่มันต้องมาเถงปิ้นของขาหมดแหละเนี่ยเจ้าลาบ่ได้ยังสักกำได้สักสักเอานะดิ่มที่มันได้กว่าไปกินเนี่ยนะเนาะอันนี้ก็ปิ้นนิทานแถมเหลืองนึงเด้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจบลงไปนะนิทานกล่อม ลากับสิงโตตกลงกันไปลาอยู่ก็จบลงไป เวลาที่เหลือนี่สุทูศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ตีธรรมมื้อน่ะลูกตุลงจะร้องเตะธรรมละไม้สักกรรมบ่เด้อเนาะเตะธรรมละไม้จะได้ตุก็ตะวันละไม้จะว่ายองก่อมเซิงเมืองก่อมใจมันคล้ายๆก็ขมุจะมาเตะมาว่าธรรมศรัทธาได้ฟังเด้อว่าธรรมละไม้ถ้าคล้ายๆกับธรรมยองนี่นะลองฟังพอกันแล้วกันทำง่ายๆเนาะทำนิพพานสูตรนี่แต่เต้นจบหัวเนอตัวลุงก็ว่าทำก็เป็นกุมะนี่มันไปต่างหน้าอันนะผู้จานมาลัทนาธรรมเหมือนกันเนาะ
นิปานังเยนากะลังลัมมังเยนากาไสยังปันดิโตตังโนมากังอุติสิตุงธรรมมุตตมังปัจจังอลาทานังกะโลมาฟังธรรมไปกินข้าวไปในโรงเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวะสวัสดิยังวิหาลันติเจตวันเนอนาถาปินติกัสสะอาลัมเมอันทาโคสาวัติยังวาสิโนมนุสสาสัตตกามิโนโหนตุสาทาโวดุลาสะปุลิสัตตังหลายอิตังสุตังอันว่าสูตรอันนี้ชื่อว่านิพพานสูตรอันตานมหาอนันตเถรหากได้สดับรับฟังจากโมคาตวาราจากข้าอุแก้วต้นผ่านเพวแห่งสัพพัญญูแล้วก็นำมาสำแดงแก่มหากัสสัมปะเถรเจ้าเมื่อเข้าประชุมสู่สังฆายนาธรรมวันนั้นว่าดังนี้พันเตข้าแก่มหากัสสัมปะเถรเจ้าอันว่าพระเจิงเงาโพธิญาณเมื่อยังทรมานอยู่ป่าเจตวันโพธปันนาสัตสีหมู่ในที่อยู่ตามกลางสงว่าดังในสีลังนามากาตาปังสีลังนามาลาคิตังเมตตากลุณามุตุตาอุเปกานามากาตาปันติภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายปุญญังนามาจืออันว่าบุญต่างหลายปันดิเตนะอันภูมิภายาหากาเปิงกาตามเตเลสีลังนามาจืออันว่าสินนี้ภูมิภายาเปิงรักษาเฮมันกุงเตเลอันว่าเมตตากรุณามุตุตาอุเปกขาภูมิภายาเพิ่งจำเลินภาวนาเตแลภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายเหตุดังลือและพระตถาคตกล่าวว่าหือตานรักษาศีลและภาวนาอันจาฮิด้วยมีเตและสัตตานัมมาจือว่าสัตว์ทั้งหลายในโลกย่อมวิปโยคแผ่พูนสัตว์ตั้งมวลที่มาบังเกิดเอากำเนิดในสงสารบ่สุข3 ล้านมันเตียงรู้ความเงี่ยงเปปังแม่นจักมีพละกำลังเพียงดังจ้างแม่นจักมีสัมปติเนบข้างหมากลวงลายก็ยังจากตายบ่เว้นบ่มีจองหลีกเล่นแห่งตั้งตายนามะลูปังอันว่าลูปกายตนตัวแห่งเหล่านี้ใส่ก็จากตายวันหนึ่งบ่สงสัยความตายนี้หากขับไปใจอุปมาไว้ดังจ้างฆ่าคนป่าเศรษฐีก็ไปแสวงหายังสัตว์และคนเพื่อจักฆ่าหือตายนั่นแลอันว่าไวยาแห่งสัตว์และคนต่างหลาย นี่ก็ป้อยจักมีจักคืนมาเฮือมีวัยยาอันหนุ่มนั่นก็หาบอดใดจะเตรียมเพียบไว้อุปมาเกิด
ดังพระสุริยาอันคืนหนปุปวันออกย่อมพัดเกี่ยวหล่อไปสู่หนวันตกใจใจนั่นแลพาการหนึ่งอันว่าอายุแห่งสัตว์ทั้งหลายนี้หาพมานบ่ใดพองก่ออายุสั้นพองก่อยืนยาวล้างข่าวใด4 ปี5 ปี6 ปี7 ปีปล่อยตายไปก็มีแลพองก็เป็นดั่งฟ้าแมบยามเดียวก็มีแลความตายนี่ก็บ่มีไผอาจห้ามได้แม้นองค์พระเงาไทยสัพพัญอยู่ตนเป็นคู่ม้างกิเลสตังพระปัจเจกะและอรหันตามีเตจลิทธิอนุภาพยิ่งกว่าอินทรพรหมยมมาราชราชาก็ยังดับขันธานิพพานเมียนจาดบ่อาจหลีกได้เยื่องความตายแม้นว่าเป็นเต้าพญามหากษัตริย์สักข้วยเศรษฐีมีสัมปติหลายกองก่อนลิปุนเสนาต่อล่วงลายก็บ่อาจแลกซื้อความตายไว้ใดเตาวันละตุมตอดไว้เป็นสาฐานมัจจุลจหารแก่นกล้ามันก็บ่เล็งหน้าแห่งคนใดนั่นแลภาการหนึ่งไผบ่อาจกฎหมายลู่ใดยังปีเดือนวันยามตายเต้ามีแต่องค์พระมุนีนายสัมมาสัมพุทธเจ้าและอริยสงฆ์โคตรเงาอรหันตาเหตุนี้ท่านผู้มีพยาเพิ่งจำเลินเพิ่งพิจารณาหือที่หือแม่นตีรู้แจ้งตีเป็นแก่นสารคือสาระเข้าของใจติตานะเพื่อตัดมาเฉลธรรมกรรมท่านนี่อันจักใดเป็นที่อุปธรรมเป็นป่าไทยยังคือเขาห่อเป็นเสบียงต่อต่างไปคงควายหาพระใจตั้งสี่เฮือแมนตีกองทำอย่าหลบอำนำมาโจกจ่ายอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตง่ายเมื่อตูนตาละตกแต่งเฮือดีงามปานนี้ตามจารีตกองธรรมนั่นเตอะภิกขเวดุลาภิกขุตังหลายกูพระตถาคตเก่าได้ทัดรู้แล้วจึงนำมายังตานากาถาเตรียมเพียบไว้ท่านต่างหลายได้สดับรับฟังว่ายังมีเมืองอันหนึ่งสุขเกษมยิ่งนักย่อมเป็นที่พักและอาสาลายแห่งปันติตาผู้ปัญญาไวฉลาดคือหมู่นักปราชญ์เจ้ามนมีเป็นสุขีเตียงเต้าบ่มีวันแก่เฒ่าและตายเต้าว่าหนตั้งตีจากกฎหมายไปสู่เป็นตีสัตว์ไล่อยู่อาสาไลเป็นตนว่าลาจะสีมาในเสื้อโครงและเสื้อเหลืองส่งคร่างกายและจ้างลายและผีป่าเนื้อลายลาตามต่างแม่นว่าปุกกะละผู้ใดใครไปเฮือหลอดก็เฮือเมปัญญาลู่หลบมันกุงอยู่กับตนอันหนึ่งเป็นหนทางไกลไปอยากต้องหาเขาของหมากลายปาการจึงจักเป็นเสบียงต่างไว้ไปนาจึงจักพ้นป่ายืดยาวไกลนั่นแลจึงพ้นป่ายืดยาวไกลนั่นแลอันว่าเขาของเงินคำตีกูพาตาทากะตะกะว่าเอาไปนั่นบ่ใจเขาของแต้คือหากมาได้อานิสงส์ส่วนบุญทานอันชอบประกอบไปด้วยศีลธรรมภาวนากรรมและเอาแก้วตั้งสามเป็นติจังติเปิงบทลำเปิงนั่นว่าพุทโธเมนาโธ
ธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถดังนี้ไปเตอะผู้บ่เอาเกี่ยวเจ้าทั้ง3ประการเป็นที่ปึงอาศัยก็บ่อาจจะคำต่างไกลย่านกว้างคือว่าบ่อาจคำวัฏฏะสงสารนั่นแลภิกขเวดุลาภิกขุต่างหลายที่พระตถาคตกล่าวว่าเอาข้าวน้ำโภชนะอาหารและเครื่องอาวุธไปกับตนกับขี่ม้าอาจารย์ในไปปั้นลอดก็จักได้จุดจอดเถิงทองนั่นเป็นตำนองเตรียมแตกไว้ตีแตกคือหากมาได้อานิสงส์แห่งของตานกับต่างอานิสงส์ศีล5ศีล8ศีล10แขวดเตรียมว่าเตรียมไปตีว่าดาบกันใจดำแก้วสีเทียนกับโดนที่แท้คือหากมาได้อานิสงส์ภาวนาพรหมวิหารละตั้งสี่นั่นแลการภาวนาพรหมวิหาร มีอานิสงส์10ประการตามดังปราจินนามานเตสนาไว้สุขังสุปาติสุขังปฏิวุจเตจตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตา ลักขันเตนัสสะอาคิวาวิสังวะกัมมติตุวุธังจิตังสมาธิมุขวันโนอาสามุลละเหกาลังกาโลติอุตตะลิงอุปติวิจันโตพรหมโลกุปโกโหติอัฏฐกถาอันนี้อานิสงส์จี้จะไขว่าปุกกะละผู้หนึ่งผู้ใดเอาเมตตาเป็นที่เปิงจำเลินธรรมนะจูคืนวันบ่ขาดยามลับก็หากเป็นสุขเหลือหลายตื่นคืนมาก็สบายจมจืนบ่ฟันหันไล่หือตื่นตกใจแม่นไปตีต่างใดก็มีผู้โหมละไข่พงผีวิสัชน้อยใหญ่ปิยาแปลงเทวดาเตรียมแฝงวงแวดเฝ้าไฟยาปิดและหอกดาบนั่นเล่าบอกคาหือตายจิตใจมุ่งหมายเป็นสมาธิได้รีบเลียวด่วนใบหน้างามแหลบล้วนผ่องผิวใสสติก็บ่ลงไหลเมื่อกาตามการละมอลานาดการสมปันยังบ่อาจถึงมรรคผลผลยอมมีจันพรหมเป็นติไปบังเกิดอันนี้เป็นอานิสงส์อันล้ำเลิศแห่งเมตตาเอกทาสารวม11ข้อกล่าวโดยอันแควบอันยอก็ปอเป็นตีเข้าใจความก็มีโดยประการดังกล่าวมานี่แหละนะนิปานาสุตังนิติตังกิยะอันเตสนาธรรมนิปานาสูตรอันแควบอันยอ ก็บางโกมสมเลสเด็จแล้วเต่านี้ก่อนแลสาธุสาธุสาธุโอ้เดทำอีมันมอยเคยลงสุดใจยงเสร็จมันเหมือนเขาอูดนะมันจงเอิญเสียงด้วยอ่ะขนาดว่าจ้าแล้วนะโอ้การตูลุงกันว่าทำสดเตยกันมันคองไว้นะอย่างม้ายำไฟเมื่อกันดูเอาปอนทำเมื่อก่อนนะลูกนะเอาปอนทำเมื่อก่อนวันนี้ก็มาเทศนาธรรมเหตุสัทธาได้ฟังธรรมดิปานสูตรกันอันได้อธิบายไม่ได้สรุปเดี๋ยวมันจะจบเวลาให้ก่อนเนาะก็เดี๋ยวก็จะมาเข้าเรื่องแท้ใหม่นะเอาปอนไว้สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตะลายุสุขีติขายุโกภวะอภิวา
ตานาสีลิสานิจังอุตาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังเอาอยู่ดีวิสุนะลงเด้ออายุมันควันยืนมีโจกมีใจ มีโจกมีใจมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเด้ออยู่กินอยู่ต้านไปใจนะมีความสุขกายสบายใจอยู่กับลูกกับหลานไปหึงเหินเมื่อนานเป็นลมโพลมใสกับลูกกับหลานนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้มามาจ้ากับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในโอกาสวันเสาร์วันนี้เนาะขออนุโมทนาประกาศข่าวสารงานบุญสักเล็กน้อยเนาะศรัทธาก็ที่วัดแม่ห้องไข่นี่อาจารย์ท่านพระครูชนละทานพิทักษ์เปิ้นมีงานเร็ววันนี้แล้วรู้เปิ้นมีงานจะลองเสนาสนะที่บนบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารโบสถ์โพธิ์สดกำแพงหลายอย่างแล้วจะลองสมณศักดิ์ผัดหยดของเปิ้นตุยเปิ้นก็จะมีวันผูกเนื้อวันติดเนียมกรรมนะจะสืบใจตาหลงนะไผจะไปลมแสดงโมทิตาจิตก็เจอเนอไปลมบุญกับเปิ้นนะจะไปกินข้าวห้องตาลหรือว่าจะไปเปิดห้องตาลหรือจะไปลมทำบุญแสดงโมทิตาจิตอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์หรือว่าตุลุงแดงเนี่ยโอ้เปิ้นใจดีเนาะสนะเปิ้นมีความสั่งสรรค์ในวงสังคมในภายในดูแลวัดถึง4 วัดไปฟังซอกันเนอะสถานเนอะแล้วทำงานหนึ่งก็ที่เวงป่าเป่าที่อันที่พี่เวงป่าเป่ามันปล่อยลงเนาะไปเดินนี่นะวัดศรีภูมิมาวัดหลวงปู่เฮาที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่21นี่เพิ่นก็จะมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุเจดีย์พุทธคยาจำลองเนอะในตระกูลกิ่วแก้วแม่จันฟองกิ่วแก้วคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วพร้อมโดยคณาศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองสิริมังคโลวัดพระธาตุสลีจอมตองเนาะตลอดถึงคณะครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าระดับเจ้าคณะผู้ปกครองเพิ่นจะมากันหลายแล้วก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโดยวันที่21เด้อเวลาช่วงตอนเจ้าตั้งแต่9 โมงเป็นต้นไปจะไปรวมบุญบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของงานพระธาตุเจดีย์จำลองเนาะก็ไปกันไปได้เด้อศรัทธาญาติโยมตอนนี้ตุลุงก็จะได้ยอบอย่างให้กันค่ะเนาะก็เดี๋ยวก็จะมาเข้ารายการแถมปุ่นทุ่มกึ่งปุ่นนะประเดี๋ยวนี้ก็จบรายการก็เดี๋ยวก็จะได้ตั้งเจ้าหน้าที่ได้ใส่ธรรมมาจากกัปวัตนสูตรกันเนอะแล้วก็ทำมหาเมตตาใหญ่สวดมนต์กันเนาะก็เดี๋ยวมาปะกันนำคำทรงที่2นะสถานเนาะทรงที่2ก็มาฟังกันแถมตั้งเวงป่าเป่านี่เพิ่นจะมีอันนี้ก็เพิ่นจะมีข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์กันเนาะแต่ที่วัดไฟหินเดี๋ยวนี้เปิ้นกำลังถ่ายทอดสด งานบุญจะลองเสนาสนะจะลองผาจดของตุลุงแดงเนาะอาจารย์มหาปมิหารแล้ววันพุธตุลุงจะออกเดินทาง7 โมงรอบหมุน สันเพลแล้วก็ปิกเนาะจบตะอีกันเนอเดี๋ยวมาปากันทุ่มกึ่งเป็นต้นไปเจริญพร
เ
Thank
Thank you.
แก๊กเขาไปในมดนะก็เฮามันมดยุคเฮาแล้วนี้นะเนาะมดยุคมดอำนาจเนาะสดาญาติโยมนะอันเนี้ยถ้าเฮามีธรรมะคุ้มครองนี่นะเวลาว่าเปิ้นสำเตอนี่เปิ้นมดอายุตั้งราชการก็ดีนะหันเหเข้ามาตั้งวัดตั้งวานี่บางพองนี่เปิ้นปิ้นปอครูแม่ครูก็ได้ปิ้นวิยาวัจกรวัดปิ้นตีปรึกษาของท่านเจ้าอาวาสเนาะเป็นตีเคารพนับถือของบุคคลโถไปนี่เปิดมาปฏิบัติธรรมธรรมมาก็ยอมคุ้มครองเปิ่นนะปฏิบัติธรรมโมหะเวรคติธรรมจาริงธรรมยอมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเด้อแล้วเอานี่ปอดอีกก่อนตอนนี้ไปก็จะเอาคติธรรมของตันครูบาเจ้าหลวงเด้อเอามาปัดฝุ่นกวาหลายเตือนะครูบาหลวงที่ไหนโดครูบาหลวงวัดพระพุทธบาทตากผ้าในเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ครูบาเจ้าพรหมมาพรหมจักโกหลวงปู่ครูบาเจ้าวัดพระพุทธบาทตากผ้านะครูบาพรหมมานี่ครูบาพรหมมาพรหมจักโกนะเจ้าคุณหรือว่าท่านเจ้าคุณพระสุพรหมยานเถระเปิ้นมีคติธรรมมีอยู่4-5ข้อ6ข้อด้วยกันนะข้อที่1เนี่ยเปิ้นว่าจะฮือเปิ้นว่าทำดีเป็นสีแก่ตัวนี่ทำชั่วพาตัวฉิบหายแต่ทำดีเนี่ยคุณดีอยู่ไหนเปิ้นก็ตึมเย็มทำหายเนาะเปิ้นก็ฮักเปิ้นก็โหมสังคมตาทั่วไปก็ยอมรับนะบ่ต้องกลัวว่าเพิ่นจะจับจะยับคุณดีมีสถูนะเป็นสีแก่ตัวสีแก่ตระกูลมูลเหงาตัวแต่ทำชั่วเหรอก็พาตัวสิบหายนี่ไปตีไหนเปิ้นไปอู่ยะไผขมเจอฟังไผขมไข่คบค่าสมาคมตัวอีกันนะเพราะว่าตัวนี่พาไปถ้าคนชั่วพาตัวสิบหายอันนี้ข้อหนึ่งต่อไปข้อที่2เหรอข้อที่2บอกว่าบ่มีไผและก็สิ่งใดที่จะทำให้เฮาในเป็นคุณดีนี่เต่ากับจิตใจของเฮาติดตั้งไว้สอบดีแล้วนี่มาอยู่ที่จิตที่ใจวะศรัทธาญาติโยมใจของเฮานี่มันเป็นนายกายเนี่ยมาเป็นบ่าวดูบ่าวนี่ทำตามเจ้านายดูเจ้านายสั่งจะบ่าวก็ตัวแบบนี้นะโอ้ปะวันนี้เฮาไปวัดปะไปใส่บาตรมันก่อนบ่าวก็ตัวแบบนี้กายก็ไปใจไปแล้วดูใจเป็นนายกายเป็นบ่าวอันนี้ใจไปตั้งดีไปตั้งขาวเนาะเป็นไปตั้งกุศลถ้าจิตใจไปตั้งบอดดีนี่ไปบ่วันนี้เขาไปป่นไปจีบมันบ่ไปลักไปจกอันนี้ก็กายออกไปนี้จะไปลักไปจกของเปื่อนแล้วนะมันเป็นนายดูอันนี้หมายถึงว่าข้อ2เนาะต่อไปเป็นข้อที่3คติธรรมครูบาหลวงพระบาทเปิ้นบอกว่าทุกคนเป็นนายสั่งสร้างชีวิตของตัวเองเนอะเป็นนายสร้างชีวิตของตัวเองสุขและทุกข์ในชีวิตประจำวันเป็นผลสืบเนื่องมาจากผลของการกระทำของตัวเองทั้งสิ้นเนี่ยนะทุกคนเนี่ยเป็นนายสร้างชีวิตของตัวเองแล้วก็ทุกชีวิตนี้ประจำในชีวิตประจำวันก็คือผลสืบเนื่องมาจากผลของการกระทำของตัวเองทั้งสิ้นการเฮาทำดีอยู่ดีไหนเปิ้นก็ดึงจับหยับแหละลองทำมาดีอดีตมันมันอดีตนี่มันเป็นคุณขีดลักนะอยู่ที่ไหนเปิ้นก็ไข้ไว้วางใจแล้วเนาะต่อไปเป็นข้อที่4เนาะครูบาหลวงวัดพระพุทธบาทตากผ้าเปิ้นบอกว่าผู้ที่ตามดูจิตของตนโดยความเป็นธรรมผู้นั้นจักพ้นบ่วงจะพ้นจากบ่วงแห่งมารเนอะนี่มารนี่มันมาทำหือเฮาเนี่ยกังกาบ่หือทำดีนะกิเลสมารต่างๆเนี่ยนะกังกาไหว้บ่หือเฮาได้ทำคุณงามความดีนะข้อที่5เด้อนะสิ่งที่หาได้ยากที่สุด4อย่างคือหยังปะล่ำนะลองคิดพอเหรอ
สิ่งที่หาได้ยากในเมืองมนุษย์นี่มีอย่างหรือนะลองพอแล้วประมาณได้แก่ข้อที่หนึ่งการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นของหาได้ยากแสนยากเลยโอ้สตาเฮาได้ถือกำเนิดเกิดมาได้อัตภาพเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ยากเนอะสตาบัดเดี๋ยวนี้ซ้ำเกิดยากบัดเดี๋ยวนี้เฮาเกิดมาแล้วเป็นแก่เป็นคุณบัดทุพพลภาพมีอวัยวะครบ32ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วดูคุณถ้าเกิดมาเป็นคนเนี่ยอยากมนุษย์ปฏิลาโภอันนี้ก็บอกว่ากิจโฉมนุษย์ปฏิลาโภจะเกิดมาเป็นมนุษย์นี่อยากโดยมาก็จะเกิดเป็นสัตว์ลิสานพองกายนะสัทธาเนี่ยนะก็คือเกิดมาเป็นมนุษย์นี่อยากเนาะแล้วก็ข้อที่สองการที่เราจะได้พบพระพุทธศาสนาก็ของที่หาได้อยากแสนอยากเด้อเข้ามาพอบัดเดียวเนี่ยซะนะเมืองไทยเมืองปุดนอกเขี้ยวขาดปลอดภัยจากน้ำท่วมไฟใหม่ภูเขาไฟระเบิดไปพอเมืองนอกดูตุลุงมาหันขิบอย่างเนี่ยฮะไฟใหม่ไต่ลามโอ้ยเป็นบ้านห่างเมืองล่างไปหมดก็ไฟยังใหม่แต่ไม่วะไม่หอเฮินเดินดาวรถก็เป็นที่เสียดายลงรถ4 ประตูเป็นขอมดอ่ะโอ้ปอกาแม่ขายเปิดซื้อของเก่าเนี่ยโตเสียดายวะก็อยู่ไกลเมืองเขาเนาะพูดน่ะอยู่เปิ้นว่าสถานการณ์ไฟป่าไฟใหม่ป่าปูนนครลอสแอนเจลิสปุ่นก็หาอเมริกาบุ่นน่ะดูขนาดเมืองรวยนะซะนะรัฐนั้นก็คุณรวยทางนั้นโอ้เสียหายหาพระมารบ่ได้นะปีนเดียวมินดูเปิ้นไล่ที่อยู่ที่อาศัยตุกเหมือนกันหมดสถาครับขอลาปิ้นหน้ากองปิ้นสากไฟเหมือนบ้านล่างเมืองล่างโอ้ยปิ้นเยอะมีดูแต่ก็ไฟยังไม่แต่ไม่ว่าเปิ้นเอาเฮอบินไปฮดน้ำสถาเอาเฮอบินไปใส่น้ำแล้วก็เอาไปเผาน้ำก็มันเนี่ยฮบแบบเป้เด้นะสถาตึกลามบ้านจองของเปิ้นเนี่ยอยู่ในกองเพลิงไฟใหม่หมดเป็นคุณตุกหมดแล้วก็จะต้องนับศูนย์ได้ใหม่ธนาคารมันก็ใหม่โบสถ์มันก็ใหม่ดูแล้วก็ตั้งราชการมันก็ใหม่หมดอันไฟนี่มันก็เหมือนน้ำได้มันเสมอภาคนะเฮ้ยนั่นเป็นใหม่นะบ่านั้นวัดนะบ่าไปใหม่นะไปใหม่มันฟังกันมาหอมนั่นนะใหม่หมดอ่ะใหม่ไปคูณบุเหมือนกับน้ำเนี่ยน้ำมีความเสมอภาคนะมันมีความเสมอมันเป้งแบบอันนั้นเปิ้นสลาเปิ้นเอาหลอดน้ำมีหลอดน้ำเนาะฉะนั้นก็ข้อที่สองเนี่ยเปิ้นว่าการที่เฮาได้พบพระพุทธศาสนานี่หาได้อยากแสนอยากเฮาดูต่างนี่ศรัทธาญาติโยมเนาะเปิ้นกินได้กินเปิ้นทานได้ทานเปิ้นมีการไม่งานที่หันที่นี่เฮาก็ได้ไปแอวไปพอไปย้อนยุคลำวงไปฟังเพลงซ้อบ่ได้เนาะเปิ้นกินแขกแต่งงานที่ไหนก็ไปเปิ้นมีการไม่งานจะหลุบจะร้องที่ไหนก็ไปเมืองไทยเฮานี่นะดูต่างกินตานเนาะข้อที่3การที่จะมีโอกาสได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาอันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็นอันว่าอันเป็นสาระแก่นสารก็เป็นอันว่าอยากแสนอยากเนาะสระสมมติว่ามีกาปอหลวงแม่หลวงเขาเนาะก็ไม่เคยฟังทำแต่เนอะก็ไปสอหาตุนเจ้าองค์เตที่ไหนก็บ่มีก็ยากครับหมอน่ะเวลาตุเจ้าเขาโตอย่างตุลุงเนาะสมมติว่าตุลุงเนี่ยโตอวยนะกำมาลายโปดลงกำทำมาลายโปดลงมันดีมันกินบ่มันมอหน่อยน่ะแล้วมีคนฟังแล้วมาเทศเนี่ยไปฟังสระมันบะสมดุลกันน่ะฉะนั้นนี่ศรัทธาญาติโยมการที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้านี่หาได้ยากแต่บ่เดี๋ยวนี้หาง่ายกะศรัทธาหาง่ายอย่างใดตุก็ห้อมต้องไปวัดก็ได้ฟังธรรมดูบ่เดี๋ยวนี้ก็เป็นธรรมน่ะนี่เจ้าก็ว่าธรรมมาแล้วดูฟังกันตามอัธยาศัยตามอริยบท4จะนั่งฟังนอนฟังยืนฟังเตียวไปเตียวมาเยการบัดรอบได้ฟังไปก็ได้ให้กับเจ้าวามสังเนาะ
ต้องได้ใส่กันตีดอ่ะโอ้สมัยแต่ก่อนนี่จะฟังน้ำฟังธรรมดอกกลางอุตสาวันนี้ไปวัดไปวาปุ่นไปฟังน้ำฟังธรรมกันทั้งวัดทั้งวาบาดเดียวนิ่มโอ้ข้าพระเจ้าใครฟังธรรมผูกนั้นแต่เน้อไข่ตานหาอีปอไข่ตานหาอีเมใส่ปัจจัยมาเป็นกันเตียดอีก็มีนะตุเจ้าไปกดตีดออกคืนไปอีก็มีซะได้มันง่ายเนาะบ้านเมืองไทยเฮานี่กินง่ายตันง่ายเขี่ยวขาดปลอดภัยในถิ่นพุทธพระพุทธเจ้าของเฮาเนาะต่อไปข้อที่สี่เนาะการที่เฮาได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วพบพระพุทธศาสนาแล้วได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้วจนบังเกิดเจตนาแก่กล้ามีความเลื่อมใสเมื่อมีความเจอความเลื่อมใสแล้วประพฤติปฏิบัติตามจนได้รับผลดีเป็นของหาได้อยากแสนอยากเต็มแล้วสดาการฟังเทศน์ฟังธรรมปัจจัยเป็นของธรรมดาบางคนนี่พลิกอันอุปนิสัยพลิกคุณจากคุณให้กลายเป็นคุณดีก็มีนะบางคนเป็นคนสัมมาเลเทเมาฟังเทศน์ฟังธรรมมาปิ้งกับน้ำกับธรรมไม่เนาะเหมือนพระครูสุเมธว่าเอามาปิ้งกับน้ำกับธรรมก็ละหมดละลดละเลิกนะกลายเป็นคนดีคนดีสดาญาโยมเนาะแล้วก็แถมอย่างหนึ่งคนโง่เอาใจไว้ที่ปากอันนี้ของครูบาแต่ขอที่6เลยนะคนโง่เอาใจไว้ที่ปากคนฉลาดเอาปากไว้ที่ใจนี่เป็นคติคำคมของตันครูบาเจ้าเนื้อครูบาหลวงนะการปิ่นโตอย่างที่ดีมีกายิ่งกว่าคำสอนใดๆนี่จากตัวอย่างจากพอตัวอย่างในศรัทธาญาติโยมเราก็ฟังไปข้อมูลไปเนาะเป็นธรรมโอวาทของครูบาเจ้าพรหมมาพรหมจักโกท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุพรหมยานเถระอดีตเป็นเจ้าวัดพระพุทธบาทตากผ้าพระอารามหลวงตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดละปูนเอามาเสนอให้ศรัทธาได้ฟังต่อไปตั้งหน้านี้ก็จะเอาหลวงพ่อชาสุภัทโทกานี่หลวงปู่ฟั่นอาจารโลกานี่หลวงปู่ขาวอานาลายโยยังมีคติตามดำหลายอยู่นะแต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้เวลาตุลุงมันจะหมดไปแล้วก็จะได้นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนกันเนาะโอกาสตั้งหน้าเสาหน้าก็มาฟังกันแถมนอกศรัทธาปักกันงานที่ไหนเฮามีกินมีทานก็มนอกมนใจแล้วก็ต่อไปตั้งหน้านี่ก็เฮาจะได้ฟังจากตุลุงนี่ก็ท่านอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วก็หานวันเสาร์พระครูปริยัติรัตนโชติเปิ้นจะเอาละอ่อนนะมาสวดมนต์เก่งละอ่อนเก่งศรัทธาได้ฟังกันเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเดี๋ยวก็ตุลุงก็จะได้ออกรายการกันนะจบรายการก็จะส่งงานให้น้องเจที่เฝ้าคืงอยู่ตั้งวัดปากตั้งเจริญนะก็จะได้เสริมสัญญาณไปที่วัดหลวงปู่ดอยเนาะจะได้ฟังนำฟังธรรมกันตั้งเวียงป่าเป่าออนไลน์มาตั้งปีก็ฟังกันลงไลน์ไปเอาเมืองฝางก่อนเด้อตอน2 ทุ่มนี่นะไปเอาเมืองฝางไปเอาแม่แจ่มไปเอาเมืองลี่หมดนะ20 กว่าสถานีด้วยกันนะและไปมาเวลาหมดพบกันในเสาร์หน้าวันนี้ก็ตุลุงนำรายการจากลาศรัทธาปออกศรัทธาไปก่อนอยู่ดีมีสุขอายุมันควันยืนมีโจกมีใจเหมือนกันจุคนจุตานเด้อจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง